สวัสดีครับน้องๆวันนี้พี่ก็จะมารีวิววิชาบังคับนะครับบัญชีจุฬาปี2เทอม2เนาะก็เป็นตามธรรมเนียมแหละว่าเวลาจบเทอมเนี่ยก็จะมารีวิววิชาบังคับของบัญชีจุฬาเนาะแต่ว่าเทอมเนี้ยก็จะรีวิวอย่างละเอียดเหมือนเดิมเนาะก็คือว่าแต่ละวิชาเรียนอะไรบ้างนะครับมีเงื่อนไขอย่างไรต้องเตรียมตัวอย่างไรเก็บคะแนนอย่างไรอะไรต่างๆเนาะรวมถึงคำแนะนำต่างๆจากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับย้ำว่าส่วนตัวเนาะซึ่งก็ถ้าส่วนตัวเนี่ยก็อาจจะมี แล้วแต่มุมมองแต่ละคนเนาะก็บางอย่างน้องอาจจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยนี่ก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าไม่ได้แปลว่าเอ้ยพี่พูดว่าอันนี้ง่ายอันนี้ยากแล้วน้องจะต้องคิดตามด้วยอย่างนั้นหมดเนาะอันนี้บางอย่างก็เป็นเรื่องความชอบส่วนบุคคลนะครับแต่เราก็จะมาแนะนำเป็นแบบว่าจากมุมมองของเราเนี่ยคิดว่าวิชานี้น่าจะเตรียมตัวแบบนี้จุดสำคัญคืออย่างนี้ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ย้ำนะว่าข้อมูลในคลิปนี้เนี่ยนะครับเป็นของเทอมปลายปีการศึกษา66ย้ำเนาะเพราะว่าแต่ละเทอมบางที มันจะไม่เหมือนกันเนาะเพราะหลักสูตรมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆอาจจะมีความแตกต่างกันเนาะอันนี้เป็นข้อมูลของเทอมปลายปี66เทอมปลายปี66เนาะแล้วก็วิชาไหนก็ตามนะครับที่แต่ละเซกชันเนี่ยเรียนเก็บคะแนนหรือว่าไม่เหมือนกันเนี่ยบางวิชาเนาะไม่ใช่บางวิชาหลายวิชาที่ไม่ใช่วิชาเอกนะครับที่แต่ละเซกชันเนี่ยเขาจะเรียนไม่อาจจะต่างกันนิดหน่อยหรือว่าเก็บคะแนนไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยพี่ก็จะมีดอกจันเอาไว้นะครับว่าของพี่เนี่ยเรียนเซกชันนี้นะของอาจารย์ท่านนี้นะครับจะได้ทราบว่าโอเคเป็นของ ข้อมูลเนี่ยเป็นของเซกชันนี้นะถ้าเป็นเซกชันอื่นก็อาจจะมีความแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับโอเคเนาะแล้วก็เดี๋ยวพวกไฟล์เนี่ยพี่ก็จะมีให้ดาวน์โหลดด้วยเนาะเพราะว่าเทอมเนี้ยพี่ย่อหน้าตัวเองให้เล็กลงไม่ต้องเห็นหน้าพี่เต็มจอแล้วให้เห็นตัวเนื้อหาเต็มจอนะครับก็เชื่อว่าน่าจะทำให้ดูแล้วเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ไฟล์เนี่ยเดี๋ยวมีให้ดาวน์โหลดด้วยนะทุกอย่างที่พี่ให้ดาวน์โหลดนะครับก็จะอยู่ในคอมเมนต์เนาะจะมีบอกต่างๆนะว่าให้พี่มีคลิปวิชานู้นวิชานั้นวิชานี้ของเทอมนี้ นะครับก็จะแปะที่คอมเมนต์ที่ปักหมุดไว้โอเคนะครับเอาล่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนาะพี่เกริ่นมาพอสมควรแล้วเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเทอมนี้เนี่ยเราจะเรียนวิชาบังคับทั้งหมดเนี่ย6วิชานะครับซึ่งก็จะพูดเรียงไปตามรหัสวิชาเนาะที่จริงมันต้องพูดถ้าตามรหัสวิชาเนี่ยพี่ต้องพูดการบัญชีบริหารก่อนแต่ว่าโอเคเนื่องจากความชอบส่วนตัวนะพี่ชอบสุดอาจจะลำเอียงหน่อยก็เอาไว้สุดท้ายนะครับงั้นถ้างั้นวิชาแรกเรามาเริ่มกันเลย นะครับวิชาแรกครับก็คือระบบสารสนเทศทางการบัญชีเนาะหรือว่าที่เด็กบัญชีเราจะเรียกกันว่า AIS นะครับวิชานี้เนี่ยก็คือต้องเลือกเนาะระหว่าง AIS หรือ Database นะครับว่าเราจะลงเทอมต้นหรือเทอมปลายในปี2ซึ่งพี่เลือกลงในเทอมปลายนะครับเพราะว่าเทอมที่แล้วพี่ลง Database มาแล้วโอเคเนาะซึ่งวิชาเนี่ยครับเงื่อนไขเนาะก็คือบัญชีขั้นต้นบัญชีขั้นต้นต้องผ่านมาก่อนนะครับถึงจะเรียนนี้ได้ซึ่งพี่ก็เชื่อว่าส่วนใหญ่เนี่ยมาถึงเทอมนี้แล้วทุกคนก็คงผ่านกันมาหมดแล้วแหละเนาะ ทีเนี้ยถามหน่อยว่าวิชานี้คืออะไรใช่ไหมครับวิชานี้เนี่ยความหมายมันอาจจะดูซ้ำซ้อนกับคำว่าการบัญชีนิดนึงเนาะต้องย้อนความก่อนเพราะว่าคำว่าการบัญชีเนี่ยมันก็คืออะไรครับการเลือกรายการถูกไหมครับเลือกรายการที่เกิดขึ้นเนาะคือเป็นตัวนี้เป็นข้อมูลแล้วก็เอามาประมวลผลใช่ไหมครับแล้วก็จัดทำมาเป็นรายงานทางการเงินให้ผู้ใช้เนี่ยตัดสินใจเนาะซึ่งความหมายของระบบสารสนเทศทางการบัญชีเนี่ยมันก็คล้ายๆกันนะครับแต่มันจะมีรายละเอียดที่มันมากกว่าเนาะก็คือเราจะเจาะลึกมาว่าให้จริงๆแล้วเนี่ย คำศัพท์ที่ถูกต้องจริงครับตัวเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยเราเรียกว่าข้อมูลเนาะหรือว่า Data นะครับขณะที่ข้อมูลที่เราได้รับการประมวลผลแล้วเนี่ย process มาแล้วแล้วก็ทำไมครับข้อมูลนั้นน่ะกลายเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์ต่อผู้ใช้ในการตัดสินใจถ้าอย่างนั้นนะครับเราจะเรียกว่าสารสนเทศหรือ information เนาะทีนี้พูดง่ายก็คือวิชานี้ครับมันคือเหมือนอารมณ์เหมือนระบบบัญชีนั่นแหละเนาะระบบบัญชีว่าตั้งแต่กระบวนการเนาะ input process แล้วก็ต้องมี storage แล้วก็ output เนี่ยนะครับในกระบวนการเนี่ยมันจะต้องมีดีเทลอะไรยังไงบ้างเนาะซึ่งตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวค่อยพูดต่อเนาะเนื้อหาเนี่ยครับก็จะแบ่งเป็นกลางภาคกับปลายภาคเนาะกลางภาคเนี่ยของเทอมพี่จะ35คะแนนนะครับก็จะมี choice เป็น choice ทั้งหมดนะครับ119ข้อแล้วก็บวก11ข้อตัวนี้คือโบนัสนะครับแปลว่าทั้งหมดเนี่ยมี130ข้อแต่อาจารย์ท่านเก็บคะแนนแค่119ข้อนะครับ โอเคเนาะซึ่งก็เรียนเนี่ยตรงเนี้ยถ้าเป็นในสไลด์ที่เรียนเนี่ยอาจจะบทต่างจากนี้เนาะเพราะว่าอันเนี้ยพี่อิงตามหนังสือภาษาไทยนะครับซึ่งหนังสือภาษาไทยเนี่ยก็อิงตามของท่านอาจารย์สรัญนะครับเนี่ยหนังสือเล่มนี้เนาะเนี่ยหาซื้อกันได้นะครับพิมพ์ไปว่าระบบสารสนเทศการบัญชีแล้วก็ชื่ออาจารย์สรัญเนี่ยก็จะขึ้นมาเลยเนาะเป็นคู่มือเพราะว่าในที่เราเรียนครับในสไลด์เนี่ยอาจจะเป็นภาษาอังกฤษเนาะแต่ว่าถ้าใครอยากจะได้หนังสือภาษาไทยควบคู่ไปด้วยเนี่ยนะครับก็แนะนำเนาะเล่มนี้จะตรงค่อนข้างตรงที่สุดอาจจะมีบางส่วนที่อาจจะไม่ตรง บ้างเช่นในส่วนของพวกบทที่4 5 6เนี่ยครับที่อาจจะเล่มนี้เนื่องจากว่าเขา
อาจารย์ท่านพิมพ์ตั้งแต่ปี57แล้วเนาะอาจจะมีบางส่วนที่อาจจะไม่ได้อัปนิดหน่อยแต่ว่าโดยรวมๆเนี่ยค่อนข้างตรงนะครับเพราะฉะนั้นน้องแนะนำว่าถ้าใครอยากจะหาหนังสือภาษาไทยสำหรับวิชานี้เนี่ยก็แนะนำของอาจารย์สรัญนะครับเพราะว่าเป็นอาจารย์ผู้สอนโดยตรงเนาะแล้วก็เนื้อหาเนี่ยตรงกับที่เราเรียนมากที่สุดล่ะก็ครึ่งแรกเนี่ยเนื้อหามันจะท่องจำหน่อยครับเช่นภาพรวมนะว่า AS คืออะไรอย่างที่บอกไปภาพรวมของการประมวลผลข้อมูลรายการค้าก็คือ data processing นะครับอันเนี้ยเทคนิคการจัดทำเอกสารประกอบระบบคือพวก document ต่างๆนะครับว่าเทคนิคการทำ flow chart หรือว่าพวกอะไรครับ data flow อย่างเงี้ยมันจะมีตัวที่เป็น document flow แล้วก็ data flow ไม่เหมือนกันนะครับมันจะมี flow ใน3ตัวหลักก็คือ business process ก็คือกระบวนการทางธุรกิจแล้วก็ data flow คือการไหลของข้อมูลแล้วก็สุดท้ายคืออะไรครับ document flow ก็คือการไหลของเอกสารเนาะแล้วก็บทที่4 5 6เนี่ยครับมันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการทุจริตและการควบคุมและบทที่4เขาจะพูดเรื่อง fraud นะว่าfraud เนี่ยมันมีกี่ประเภทอะไรยังไงบ้างเนาะบทที่5ก็เรื่องของ internal control นี่ดอกจันนะสำคัญการควบคุมภายในและการบริหารความเสี่ยงส่วนบทที่6เนี่ยจะเป็นการควบคุมภายในด้วยระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งตรงนี้อย่างที่ย้ำแล้วเนาะว่าก็อาจจะสไลด์เนี่ยอาจจะบทเนี่ยจะไม่ตรงตามสไลด์เพราะว่าอันนี้เป็นตามหนังสือภาษาไทยนะครับซึ่งอาจารย์ผู้สอนเขาจะเป็นอาจารย์ดร.กมลเมธนะครับแล้วก็บางครั้งก็จะเป็นวิทยากรรับเชิญเนาะซึ่งอย่างที่บอกครึ่งแรกเนี่ยมันจะค่อนข้างท่องจำสักนิดนึงเนาะไม่ใช่สักนิดนึงอ่ะค่อนข้างท่องจำเลยแหละเนาะแล้วก็ปลายภาคเนี่ยก็เป็น40คะแนนนะครับก็จะเป็น choice เนาะ100ข้อบวกกับข้อโบนัส17ข้อนะครับแต่ปลายภาคเนี่ยจะมีข้อเขียนด้วยเนาะซึ่งเป็น case study ซึ่ง case study เนี่ยครับจะเป็นเรื่องของวงจรรายได้และวงจรรายจ่ายเนาะเพราะว่าในระบบสารสนเทศการบัญชีนะครับวงจรเนาะวงจรเนี่ยมันก็คือวงจรที่อยู่ในกระบวนการทางธุรกิจนะครับมันจะมีหลัก5วงจรก็คือวงจรรายได้รายจ่ายวงจรผลิตวงจรอะไรครับวงจร HR นะวงจรทรัพยากรบุคคลวงจรในตัว GL ก็คือบัญชีแยกประเภททั่วไปแล้วก็บทสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเรื่องของการพัฒนาระบบสารสนเทศการบัญชีเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าจากเนื้อหาเนี่ยจะเห็นนะครับว่าครึ่งแรกเนี่ยเราจะเรียนกับภาพรวมทั้งหมดเลยภาพรวมว่าภาพรวมระบบนี้คืออะไรการประมวลผลข้อมูลการจะทำเอกสารนู่นนั่นนะครับแล้วก็การควบคุมภายในเนาะซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะเอาเทคนิคหลายๆส่วนตรงนี้ครับมาใช้ต่อในครึ่งหลังด้วยเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วครึ่งหลังเนี่ยสังเกตว่าเราจะเรียน5วงจรหลักนะครับส่วนบท12นี่เป็นแค่บทส่วนเสริมเล็กน้อยซึ่งตัวนี้บทไม่ได้ใหญ่มากนะครับเป็นแค่เรื่องของการพัฒนาระบบสารสนเทศทางการบัญชีเนาะซึ่งทีเนี้ยก็อาจจะดูงงนะว่ามันฟังพี่พูดมาตั้งนานแล้วพูดอะไรนะยังไม่เห็นภาพเลยนะครับก็ตรงเนี้ยคะแนนเมื่อกี้เนี้ยมันเท่าไหร่นะครับ35บวก40ใช่ไหมครับเป็น75มันจะมีคะแนนที่เป็นเมเจอร์หลักอีก20คะแนนคือตรงเนี้ยครับเป็นรายงานกลุ่มซึ่งอันเนี้ยครับเทอมของพี่เนี่ยเป็นเทอมแรกที่ทางอาจารย์เนี่ยได้ไปร่วมมือกับสำนักงานบัญชีคุณภาพนะครับในการให้เลือกบริษัทนะครับที่เราจะเข้าไปศึกษาวงจรเนี่ยแล้วก็เลือกบริษัทพี่เลี้ยงเนี่ยมาประกบเราเลยก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าเป็นเทอมก่อนเท่าที่พี่ทราบมาก็คือเหมือนเราจะต้องไปหาบริษัทเองถูกไหมครับแต่ว่าเทอมของพี่เนี่ยก็คืออาจารย์จะล็อกไว้เลยว่าเฮ้ยกลุ่มเนี่ยทำบริษัทนี้นะแล้วก็มีพี่เลี้ยงมาจากบริษัทนี้นะครับเนาะซึ่งอันเนี้ยก็จะแล้วแต่นะว่ากลุ่มเราได้อะไรก็จะมีสมมุติว่าบริษัท A เนี่ยก็จะมี2กลุ่มที่ทำก็คือกลุ่มนึงทำวงจรรายได้อีกกลุ่มทำวงจรรายจ่ายอยู่ที่ว่ากลุ่มเราจะได้รายได้หรือรายจ่ายซึ่งตรงนี้มันฟิกมานะครับฟิกมาคืออาจารย์ถ้าจะเลือกมาให้อันนี้คือเราเลือกไม่ได้เนาะทีนี้ในรายงานกลุ่มมาถามว่าพี่เขียนทำไม5บทก็คือตรงรายงานกลุ่มนะครับ20คะแนนเนาะบทที่1เรื่องภาพรวมธุรกิจว่าธุรกิจเนี่ยเขาเป็นประวัติความเป็นมายังไงขององค์กรอย่างไรแล้วรูปแบบการดำเนินงานเขาเป็นยังไงเนาะส่วนบทที่2นี่คือแผนภาพวงจรซึ่งคือพวกอะไรครับพวกโฟลว์ต่างๆนั่นแหละเนาะว่าข้อมูลการไหลของเขาเป็นอย่างไรเนาะและกระบวนการของเขาแต่ละแผนกเนี่ยแต่ไปอีกแผนกนึงเนี่ยไปยังไงนะครับซึ่งตรงเนี้ยมันจะเป็นตัวที่ทำให้เราเข้าใจว่าในธุรกิจของเขาในวงจรเนี่ยเช่นในวงจรสมมติพี่ได้วงจรรายจ่ายวงจรรายจ่ายเขาเนี่ยกิจกรรมย่อยของเขาเนี่ยครับมีอะไรบ้างเนาะซึ่งวงจรรายจ่ายพี่พูดเลยมันโดยถ้าตาม textbook เนาะมันจะเป็นนิยามว่าตั้งแต่อะไรครับมันจะเป็นนิยามตั้งแต่เรื่องการเสนอซื้อไปถึงการชำระเงินเนาะก็ต้องไปดูแล้วว่ากิจกรรมของเขาเนี่ยครับในธุรกิจเนาะเขามีกิจกรรมย่อยอะไรบ้างนะครับตั้งแต่การเสนอซื้อไปถึงการชำระเงินเนาะแล้วบทที่3ตัวนี้ก็เป็นเรื่องของการควบคุมภายในนะว่าเฮ้ยตรงนี้ครับเวลาเรากระบวนการทางธุรกิจเนี่ยมันต้องมีthreatถูกไหมครับthreatก็คือภัยคุกคามต่างๆเช่นข้อมูลสูญหายหรือว่าข้อมูลถูกเปิดเผยโดยไม่ได้รับอนุญาตหรือข้อมูลถูกเข้าถึงโดยคนที่ไม่ได้รับอนุญาตอย่างเงี้ยครับพวกเนี้ยมันก็คือthreatนะครับแล้วพอมีthreatเนี่ยภัยคุกคามปุ๊บเนี่ยเราจะต้องมีการ
คอนโทรลอย่างไรนะครับที่จะไปยับยั้งตัวเรทนั้นได้แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราโอเวอร์คอนโทรลครับคือบางอย่างเนี่ยเรทเนี่ยเนาะถ้าโอกาสเกิดมันต่ำมากนะครับ likelihood ก็คือตัว probability เนี่ยมันต่ำแล้วก็ตัว impact เนี่ยมันต่ำเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าคาดหมายของความเสียหายเนี่ยมันจะน้อยมากอย่างนั้นเนี่ยถ้ามันน้อยมากจนถึงอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าความเสี่ยงที่เรายอมรับได้ถ้าอย่างนั้นเราก็ไม่ต้องมีคอนโทรลนะครับโอเคเนาะอันนี้คืออย่างที่บอกเวลาเราทำพวกเนี้ยเราต้องคำนึงถึง cost แล้วก็ benefit ด้วยไม่ใช่ว่าจะมีแต่คอนโทรลเยอะๆอย่างเดียวเนาะบทที่4คือสารสนเทศก็คือว่าดูซิว่าในแต่ละกิจกรรมเนี่ยครับสารสนเทศที่จำเป็นในการตัดสินใจมีอะไรบ้างเนาะอย่างเช่นว่าแผนกซื้ออย่างเงี้ยเราก็ต้องรู้นะว่าฉันต้องการปริมาณสินค้าเท่าไหร่อะไรเงี้ยใช่ไหมครับหรือว่าราคาสินค้าที่เหมาะสมเนี่ยที่ฉันวางเป้าไว้คือเท่าไหร่อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับบทที่5ก็คือเรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศเช่นก็คือพวกตัวของระบบโปรแกรมหรือว่าซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับว่าที่มันทำมาช่วยอำนวยความสะดวกเราเนาะให้เราสามารถที่จะได้มาซึ่งสารสนเทศนั้นๆโอเคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเห็นอย่างนี้เนาะเราก็จะเห็นภาพมากขึ้นเนาะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอยต์หลักของเราเนี่ยของวิชาเนี้ยคือพวกเหล่านี้แหละเนาะแล้วก็อีก5คะแนนเป็นเรื่องการมีส่วนร่วมเนาะทีนี้เนี่ยครับอย่างพี่สารภาพเลยตรงๆนะครับว่าวิชาเนี้ยก็วิชาที่ยากสุดแล้วของพี่เองในเทอมนี้เนาะอาจจะด้วยว่าแบบมันคือพี่อาจจะเป็นคนเขาเรียกไงมันอาจจะไม่ชินกับลักษณะวิชาแบบแนวนี้เท่าไหร่นะเพราะว่ามันวิชาที่มันต้องเจอเคสเยอะๆอย่างเงี้ยใช่ไหมครับซึ่งก็ประสบการณ์พี่อาจจะไม่ได้มีเท่าไหร่แล้วก็ประกอบว่าพี่เองก็ไม่ได้ขยันอ่านหนังสือขนาดนั้นเนาะซึ่งวิชานี้ก็เลยแนะนำนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะครับหนังสือเนี่ยเนาะตรงเนี้ยอ่านก่อนเปิดเทอมไปเลยจะดีมากเพราะว่าด้วยความที่เนื้อหาค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ยมีตั้งเป็น500-600หน้านะครับค่อนข้างเยอะหนามากซึ่งเนี้ยเราต้องอ่านไปก่อนพี่ว่าจะดีกว่าแล้วก็อย่างที่บอกเลยครับพี่จะบอกแล้วนะว่าวิชานี้จริงๆแล้วพี่ให้คีย์ไว้ตรงนี้เนาะแต่วิชาพี่จะมีคีย์ให้ตรงเนี้ยพี่มองว่าอันนี้เป็นคีย์หลักกุญแจหลักคือหน้าที่ของระบบสารสนเทศการบัญชีหรือว่า AS เนี่ยมีอะไรบ้างเนาะอันแรกเลยคืออะไรครับรวบรวมและจัดเก็บข้อมูลคือ collect and store เนาะอันที่2คือเปลี่ยนข้อมูลเป็นสารสนเทศคือ transform data to information นะครับและสุดท้ายตรงเนี้ยก็คือมีการควบคุมภายในที่เหมาะสมซึ่งอันนี้สำคัญมากเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราตัดตรงนี้ทิ้งไปเนี่ยมันจะดูเหมือนว่ามันก็เหมือนคล้ายๆที่เราเรียนที่ผ่านมาหรือเปล่านะใช่ไหมครับแต่จริงแล้วเนี่ยพี่ว่า point หลักของวิชาเนี่ยครับตัวที่สำคัญสุดๆเลยเนี่ยคือเรื่องนี้แหละเพราะว่าเรื่องนี้ครับมันเป็นตัวที่ทำไมครับถ้าที่จริงมันสำคัญทั้งหมดเนาะแต่ว่าตรงนี้ที่บอกสำคัญสุดในความหมายในที่นี้คือมันเป็นส่วนที่เราอาจจะยังไม่ได้พูดถึงนักในวิชาก่อนหน้านี้ถูกไหมครับเพราะว่าไอ้พวกอันเนี้ย1กับ2เนี่ยเราอาจจะมีพูดถึงมากกว่านี้หน่อยแต่ว่าเบอร์3เนี่ยการควบคุมภายในเนี่ยเราจะต้องเลือกวิธีที่เหมาะสมใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าเราไม่มีการควบคุมภายในที่เหมาะสมเนี่ยระบบมันไปต่อไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นในวิชานี้พี่ให้คีย์ว่าตรงเนี้ยโอเคเราต้องเข้าใจก่อนว่าธุรกิจนะครับดำเนินในรูปแบบไหนเนาะรูปแบบธุรกิจนะครับแล้วต่อมาก็คือเราต้องดูว่าเนี่ยตามหัวข้อนี้เนาะเนี่ยพี่ถึงบอกว่าทำไมตรงนี้รายงานกลุ่มเป็นตัวสรุปให้เราว่าประเด็นหลักมีอะไรบ้างนะครับเข้าใจภาพรวมธุรกิจเนาะแล้วก็ดูว่าแผนวงจรเนี่ยของกระบวนการเนี่ยเป็นอย่างไรใช่ไหมครับแล้วทีนี้ก็ต้องมาดูว่าแล้วเราเนี่ยต้องวิเคราะห์แล้วแหละว่าเฮ้ยในธุรกิจเนี่ยมันจะมีภัยคุกคามอะไรเกิดขึ้นได้บ้างแล้วจะควบคุมภายในอย่างไรดีใช่ไหมครับแล้วสารสนเทศที่จำเป็นเนี่ยในการตัดสินใจทำให้การตัดสินใจแต่ละครั้งเนี่ยเนาะเราตัดสินใจได้ถูกต้องใช่ไหมครับเพราะอย่างที่บอกแล้วว่าไอ้เจ้าตัวระบบสารสนเทศในการบัญชีเนาะมันคือระบบที่ทำไมครับให้สารสนเทศที่จำเป็นของเราในการตัดสินใจใช่ไหมครับแล้วก็สุดท้ายคืออะไรครับเทคโนโลยีสารสนเทศนะว่ามันมีเทคโนโลยีหรือโปรแกรมอะไรไหมนะครับจริงๆไม่ต้องโปรแกรมก็ได้เป็นอะไรก็ตามครับที่ช่วยให้เราได้มาซึ่งสารสนเทศนั้นแม้กระทั่งดินสอปากกากระดาษพวกนี้ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีสารสนเทศเหมือนกันนะครับโอเคนะครับเพราะฉะนั้นวิชานี้ก็ประมาณนี้เนาะก็อย่างที่พี่บอกแล้วว่าเนื่องจากที่เนื้อหามันค่อนข้างเยอะมากแต่วิชาเนี้ยเวลาเราสอบนะครับเราเอาโพยเข้าได้1 ใบ1 ใบ A4 จดได้ทั้งหน้าและหลังเนาะซึ่งเอาตรงๆนะครับก็คือพี่มองว่าเราควรจะจำตัวหลักให้ได้ให้หมดเพราะว่าคือน้องนึกออกไหมครับคือมันไม่ใช่ว่าแบบเราจดให้มันเยอะที่สุดเลยคือพี่เข้าใจโอเคเราอยากจดให้มันเยอะเนาะแต่บางทีถ้าเกิดสมมติต่อให้จดอย่างเดียวเนี่ยสุดท้ายส่วนมากเนี่ยที่เขาเอาห้องสอบไปปุ๊บมันทำได้แค่เป็นกระดาษวางประดับบนโต๊ะครับก็คือมันเราจะที่คิดว่าจดเนี่ยให้จดเฉพาะตัวที่เราขี้เกียจจำดีกว่าแต่ตัวหลักที่เราต้องจำเนี่ยพวกตัวหัวใหญ่ๆของแต่ละบทครับตรงนี้โอเคเราต้องจำให้ได้ถูกไหมครับเพราะว่ามันจะได้ไอ้ตรงจดเนี่ยมันจะได้ไม่ต้องมานั่งจดเยอะแล้วนึกออกไหมครับเพราะไม่งั้นเนี่ยโอ้โหถ้าสมมตินึกภาพนะครับ
เวลาเราทำ100ข้อใช่ไหมครับถ้าเราโอ้โหมานั่งข้อนี้ขอดูหน่อยข้อนี้ขอดูหน่อยเนี่ยมันจะช้ามากเลยนะครับเพราะว่าเนื่องจากเวลาเรามีจำกัดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพี่แนะนำว่าให้จดตัวที่มันเราจำไม่ได้ลงไปนะครับแต่ตัวที่เราจำได้เนี่ยก็ไม่ต้องจดโอเคนะครับประมาณนี้แล้วก็ไอตัวใบที่เอาเข้าเนี่ยก็คือให้เขียนในกระดาษเท่านั้นก็คือไม่ใช้วิธีว่าเขียนในแพดแล้วปริ้นออกไปอันนี้ไม่ได้นะครับโอเคเนาะอันนี้ก็เป็นวิชา AS น่าจะได้ใจความประมาณนี้โอเคทีนี้ต่อไปครับก็คือวิชาสถิติธุรกิจเนาะหรือว่า business stat ซึ่งอันเนี้ยของพี่เรียน section 4นะของอาจารย์ดรธิตานะครับอันเนี้ยมี prerequisite ก็คือตัวสถิติธุรกิจเบื้องต้นเนาะ intro stat ของเทอมที่แล้วของปี2เทอม1นะครับซึ่งอันเนี้ยมาดูก่อนเนาะว่ามันก็จะเรียนต่อจากเทอมที่แล้ว mid term เนี่ยอันเนี้ยเราก็จะเรียนตั้งแต่เรื่องอะไรครับการทดสอบสมมติฐานประชากรเดียวหรือ2ประชากรเนาะซึ่งประชากรเดียวเทสอะไรบ้าง test mean proportion variance นะครับซึ่งตรงเนี้ยสังเกตเนาะว่าที่พี่ปีกกาสีแดงไว้เนี่ยครับการทดสอบสมมติฐานประชากรเดียวและ2ประชากรเนี่ย2ประชากรแบบที่เป็นพาราเมตริกเนี่ยตรงเนี้ยมันจะซ้ำกับวิชาที่แล้วซึ่งพี่ก็ไม่รู้ว่าอาจจะหลักสูตรจะอยากให้เราทบทวนหรือเปล่านี่ไม่รู้แต่ว่าก็คือมันซ้ำกันเนาะเพราะวิชาที่แล้วเนี่ยน้องก็จะได้เรียนตัวนี้พวกนี้มาแล้วพอวิชานี้น้องก็จะเรียนพวกนี้อีกนะครับแต่ต้องเรียนมาแล้วเนาะเพราะว่าถ้าเรียนมาแล้วมันทำให้เราก็จะเข้าใจง่ายขึ้นเพราะว่าเราจะเข้าใจแล้วแหละว่าโดยหลักการเนี่ยเนาะต้องassumeว่าเราผ่านวิชาที่แล้วมาแล้วซึ่งถ้าน้องผ่านวิชาที่แล้วมาแล้วเนี่ยแล้วค่อยมาดูคลิปเนี่ยพี่ว่าน้องจะเข้าใจมากขึ้นเพราะว่ามันจะนึกภาพออกแล้วบางทีตอนนี้ฟังจะนึกภาพไม่ค่อยออกเนาะสำหรับน้องที่เพิ่งจบปี1นะครับเพราะว่ายังไม่ได้เรียนตัวทดสอบสมมติฐานเนาะยกเว้นว่าใครจะไปเสิร์ชหาเพิ่มเติมในเน็ตนี่ก็หรือว่าไปค้นคว้าในหนังสืออะไรก็แล้วแต่นะครับตรงเนี้ยมันจะต่อยอดมาเนาะว่าเทอมที่แล้วเนี่ยเราจะเรียนตรงนี้นะครับไอ้ตรงปีกกาสีแดงเนาะแต่เทอมเนี้ยเราจะเรียนตัวที่เป็น non parametric ด้วยก็คือเป็นสถิติทดสอบที่เวลาเราใช้ parametric ไม่ได้ครับเราต้องมาใช้ non parametric คือมันจะมีเงื่อนไขอยู่เนาะเงื่อนไขว่าการที่จะใช้ parametric ได้เนี่ยอย่างเช่นอะไรครับข้อมูลต้องจากแกนปกติแล้วก็ต้องมีความแปรปรวนเท่ากันอะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้ครับมันเป็นเงื่อนไขอยู่แล้วซึ่งถ้าเงื่อนไขไม่ผ่านเนี่ยเราจะใช้ตรง parametric ไม่ได้เราต้องเปลี่ยนมาใช้ non parametric ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องใหม่ที่เรายังไม่เคยเรียนมานะครับอันนี้คือ mid term ทั้ง30คะแนนเนาะซึ่งข้อสอบเนี่ยก็จะเป็นแบบถูกผิดนะครับแล้วก็มีเติมคำตอบเนาะแต่ตรงเนี้ยถูกผิดเติมคำตอบเนี่ยมันคะแนนนิดเดียวนะครับคะแนนหลายจริงมันคือจากแสดงวิธีทำนะครับแล้วก็มีข้อโบนัสซึ่งทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยครับเป็นข้อเขียนหมดเนาะไม่มี choice ถูกผิดก็ต้องถ้าถูกก็ต้องบอกเหตุผลถ้าผิดต้องแก้ให้ถูกส่วนในคำตอบก็ต้องเติมไปแล้วอธิบายเหตุผลด้วยเนาะส่วนแสดงวิธีทำเนี่ยก็คือจะเหมือนกับที่เราเรียนก็คือจะเป็นลักษณะว่าเป็นโจทย์ทดสอบสมมติฐานทั้งหมดเลยนะครับทีนี้โอเคเราได้แล้วนะว่าครึ่งแรกเนี่ยเห็นไหมเราเรียนทดสอบสมมติฐานทั้งหมดเลยประชากรเดียวกับ2ประชากรเนาะซึ่ง2ประชากรเนี่ยเรื่องใหม่ก็คือ non parametric ทีนี้ครับครึ่งหลังเนี่ยเราจะมาเรียนต่อนะว่าเรื่องแรกเนาะการวิเคราะห์ความแปรปรวนก็คือ ANOVA ตัวย่อเนาะจริงๆมันย่อจากคำว่า analysis of variance นะครับซึ่งตรงเนี้ยชื่อมันดูเหมือนวิเคราะห์ความแปรปรวนนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยครับมันก็คือการทดสอบสมมติฐานค่าเฉลี่ยนั่นเองเพียงแต่ว่าตรงเนี้ยครับเมื่อกี้นี้เราเรียนมาแล้วนะว่าทั้งประชากรเดียว2ประชากร ANOVA เนี่ยจะใช้สำหรับ3ประชากรขึ้นไปถามว่าทำไมเราต้องใช้ ANOVA เพราะว่าถ้าเราใช้ตัวเมื่อกี้ครับเราทำให้มันมี error เยอะเราเลยมี ANOVA มาใช้เนาะว่าดูซิว่าค่าเฉลี่ยมันเท่ากันไหมโดยดูที่ความแปรปรวนซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะมีหลายเคสหลักซึ่งเราโอเคที่เราเรียนแค่นี้เราเรียนแค่ว่าแบบ parametric เนาะเราเรียนแบบ CRD คือ factor เดียว RBD one factor one block two way ก็คือ2 factor ซึ่งตรงนี้ไม่เป็นไรเนาะดีเทลเดี๋ยวน้องไปเรียนแล้วก็มี non parametric เรียนแค่พวกนี้เนาะแล้วก็เรื่องต่อมาเนี่ยก็คือการวิเคราะห์การถดถอยเชิงเส้น linear regression ก็คือเนี่ยครับเป็นการที่ว่าเรามีข้อมูลเยอะๆเนาะแต่เราดูซิว่าข้อมูลนั้นเนี่ยดูแล้วมันก็การกระจายของมันเนี่ยมันดูแล้วค่อนข้างจะเป็นลักษณะใกล้ๆเคียงกับเส้นตรงนะแล้วก็ตรงนี้ครับเอาข้อมูลทั้งหมดเนาะแล้วก็มาเข้าโมเดลเพื่อที่จะสร้างโมเดลไอตัวสมการเส้นตรงนี้ขึ้นมาเพื่อประมาณค่าหรือที่เขาเรียกว่าเส้นทำนายนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้เราเรียน2แบบนะคือแบบ simple กับ multiple ซึ่ง simple เนี่ยก็คือแสดงว่ามีตัวแปรต้นตัวแปรเดียว multiple คือมีตัวแปรต้นหลายตัวแปรนะครับซึ่งเรื่องเนี้ย linear regression เนี่ยค่อนข้างยากสุดและถ้าถามพี่นะครับในวิชาเนี้ยเพราะว่าดีเทลมันค่อนข้างเยอะมากนะครับคือจะบอกว่ายังไงคือมันคำว่ายากนี่คือดีเทลมันเยอะนะครับเพราะว่ากว่ามันจะทดสอบสมมติฐานแต่ละขั้นแล้วมันต้องมี assumption นู่นนี่นั่นวุ่นวายพอสมควรเนาะแต่ว่าโดยหลักการเนี่ยต่อให้เห็นไหมเรื่องข้อ1ข้อ2เนี่ยก็ยังหนีไม่พ้นการทดสอบสมมติฐานอยู่ดี
นะครับเพราะในเรื่องเนี้ยน้องก็ต้องมาทดสอบสมมติฐานดีว่าเอ้ยแล้วข้อมูลเนี่ยมันมีลักษณะเป็นความสัมพันธ์เป็น linear relationship จริงๆหรือเปล่านะครับแล้วก็พิสูจน์ว่าทดสอบว่าเอ้ยข้อมูลเนี่ยตัวแปรต้นเนี่ยมันส่งผลต่อตัวแปรตามจริงๆหรือเปล่านะครับเพื่อเลือกเฉพาะตัวแปรต้นที่มันส่งผลจริงๆต่อตัวแปรตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ยังหนีไม่พ้นเรื่องการทดสอบสมมติฐานอยู่ดีส่วนเรื่องสุดท้ายเนี่ยง่ายสุดนะครับคือไคสแควร์เนี่ยไม่มีอะไรเพราะว่าเนี่ยจริงๆก็เรียนมาแล้วเทอมไปแล้วเนาะจริงๆตัวเนี้ยก็เรียนมาแล้วในตัว intro b u s t a t อันนี้พี่ลืมเขียนไปอันเนี้ยเรียนมาแล้วเหมือนกันนะครับอันนี้สุดท้ายไม่ยากทั้งหมดทั้งมวลเนาะก็ปลายภาคเนี่ย40คะแนนซึ่งรูปแบบข้อสอบก็เหมือนเดิมนะครับเป็นเขียนล้วนเนาะซึ่งในปลายภาคเนี่ยพี่ก็มีคลิปสรุปเอาไว้เนาะสำหรับปลายภาคซึ่งก็เดี๋ยวแปะไว้ที่คอมเมนต์เนาะเป็นลิงก์สรุปตอนมิดเทอมไม่ได้ทำตอนไฟนอลทำนะครับอันเนี้ยมิดเทอมไฟนอล30บวก40เป็น70อีก30จากอะไรนะครับการบ้าน15คะแนนการบ้านเนี่ยนะครับก็คือจะเป็นลักษณะว่าจะเป็นงานคู่เนาะคือเราต้องจับคู่กับเพื่อนแล้วก็อาจารย์ท่านให้การบ้านมาแล้วแต่ว่าให้กี่ครั้งนะครับก็คือตรงการบ้านเนี่ยมันจะไม่มีคะแนนถูกผิดเนาะจะมีคะแนนแค่ทำครบไม่ครบส่งตรงเวลาหรือเปล่านะครับคือการบ้านเนี่ยคือเป็นทดสอบพื้นฐานสมมุติว่าอาจจะของเทอมพี่เนาะมีการบ้านทั้งหมด4ครั้งนะครับก็คือทำมาเนาะแล้วก็ต้องเป็นลายมือเขียนนะครับแล้วก็ปริ้นมาส่งซึ่งการบ้านส่วนใหญ่เนี่ยโจทย์ก็จะเป็นลักษณะเหมือนที่เราเรียนในห้องก็จะเป็นเรื่องการทดสอบสมมติฐานทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็เอาจากคะแนนมารวมกันเนาะแล้วก็เพราะว่าคะแนนแต่การบ้านเนี่ยมันแล้วแต่บางงานอาจจะ60คะแนนบางงานอาจจะ100คะแนนเอาทั้งหมดเนี่ยครับมารวมกันแล้วก็หารให้เหลือ15โอเคเนาะซึ่งการบ้านอย่างที่บอกถ้าเกิดเราทำครบหมดเลยไม่มีตกหล่นนะครับทำส่งตรงเวลาหมดก็จะได้เต็มเนาะแล้วก็อีกตัวเนี่ยครับคือ case study ซึ่ง case study นะครับตรงเนี้ยจะทำเป็นกลุ่มเนาะกลุ่ม 4-6 คนที่ของเทอมพี่นะครับอันเนี้ยก็จะเป็นลักษณะให้มาก็คือว่าจะเป็นเคสยาวๆนะครับคืออันนี้ตัว case study มันจะเป็นเหมือนอารมณ์เหมือนว่ารวมทุกเนื้อหาที่เราเรียนมาในเทอมเนี่ยครับแล้วเขาจะมีโจทย์มาประมาณสัก11ข้อเนาะซึ่งตรงเนี้ยครับเราจะต้องเลือกว่าแต่ละข้อเขาจะถามว่าเฮ้ยเช่นก็อยากจะรู้ว่าสมมติฐานที่เขาตั้งมาเนี่ยมันเป็นจริงไหมนะครับหรือเขาอยากจะรู้ว่าเฮ้ยเขาสามารถที่จะวิเคราะห์การเอฟเฟกต์ของตัวไปต้นโดยตามได้อย่างไรคือพูดง่ายว่าตรงนี้ครับเราจะต้องเลือกให้ถูกนะว่าไอ้ที่เราเรียนทั้งเทอมเนี่ยนะครับเราจะใช้สถิติตัวไหนดีเนาะในการทดสอบนะครับซึ่ง case study เนี่ยก็จะมีคะแนนถูกผิดมีคะแนนความเรียบร้อยด้วยเนาะอันนี้ก็ตั้งใจทำนะครับเป็นคะแนนที่อาจารย์จะตรวจเข้มงวดกว่ากันบ้านเนาะอันนี้15คะแนนจะเป็นการสรุปรวมทั้งหมดซึ่งตรงนี้พี่ก็เชื่อว่าพูดถึงตรงนี้นะครับนอกจากฟังแล้วพี่พูดอะไรกันไม่รู้นะตรงเนี้ยคือถ้าเกิดน้องฟังไม่เข้าใจเนี่ยก็ไม่แปลกเพราะว่ามันจะต้องเรียนตัว intro b u s t a c มาก่อนนะครับเพราะว่าเนื้อหาทั้งหมดเห็นไหมที่พี่พูดทั้งเทอมเนี่ยมันหนีไม่พ้นตัว hypothesis testing ก็คือการทดสอบสมมติฐานเพราะฉะนั้นเนี่ยเนาะพี่ก็ต้องถามตัวเองนะว่าสรุปแล้วเนี่ยที่เรียนวิชานี้มาเนี่ยเนาะมัน2วิชาเลย6หน่วยกิตเนี่ยใจความหลักจริงคือเรื่องของการทดสอบสมมติฐานนะครับคือทดสอบสมมติฐานเพื่ออะไรก็เพื่อที่เราจะได้เหมือนข้อสรุปครับว่าเช่นสมมติเราอยากจะรู้นะว่าคะแนนกลุ่ม A กลุ่ม B เนี่ยแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับสมมุติว่าคะแนนกลุ่ม A ได้20กลุ่ม A ได้กลุ่ม B ได้22เนี่ยครับเรายังสรุปไม่ได้นะว่ามันแตกต่างกันอย่างมีนัยหรือเปล่าต้องขึ้นอยู่กับว่าเรามีความเชื่อมั่นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วกลุ่ม A กลุ่ม B เนี่ยมีกี่คนนู่นนั่นนะครับคือพูดง่ายว่าตรงเนี้ยเพื่อที่เราจะได้เหมือนสรุปนะว่าสรุปแล้ว2ประชากรเนี่ยนะแตกต่างกันจริงๆหรือเปล่ายังมีนัยไหมหรือไม่ก็ถ้าประชากรเดียวเนี่ยก็อย่างเช่นสมมติฐานที่เราตั้งไว้นะว่าให้สมมติฐานที่คิดไว้เนี่ยมันเป็นจริงหรือเปล่านะครับซึ่งพวกเนี้ยมันก็จะไปอยู่ในถ้าเราอนาคตเนาะได้ทำพวกงานวิจัยมันก็จะอยู่ในนั้นเนาะตรงเนี้ยก็จะเป็นเหมือนอารมณ์เหมือนเราตัดสินใจครับเช่นแบบสมมุติว่าบริษัทเรามีการตัดสินใจนะว่าเฮ้ยฉันจะทาง A หรือทาง B ดีถ้าสมมุติว่าทาง B เนี่ยมันแพงกว่าแต่ต้องดูว่ามันแพงกว่าเนี่ยแล้วผลตอบแทนที่มันได้เนี่ยมันมากกว่าอย่างมีนัยไหมสมมุตินะครับอะไรอย่างเงี้ยถ้ามากกว่าอย่างมีนัยเราก็ยอมทำทาง B อะไรเงี้ยนะครับนึกออกไหมครับพูดง่ายๆตรงเนี้ยที่บอกว่ามันเอาไว้ใช้ในการสรุปผลนั่นแหละเนาะแล้วก็เอาใช้ในการตัดสินใจได้ด้วยว่าสุดท้ายแล้วฉันควรจะเลือกทางไหนดีเพราะดูซิว่ามันต่างกันอย่างมีนัยหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือคีย์หลักของวิชานี้เนาะที่เราเรียนมาจากเทอมที่แล้วด้วยเนี่ย6หน่วยกิตเลยเนาะซึ่งคีย์ที่พี่ให้ไปนะครับก็คือการใช้สถิติทดสอบที่เหมาะสมเพราะว่าตรงนี้ครับความยากของมันเนาะจริงๆแล้วมันอยู่ที่ว่าเราอ่านโจทย์แล้วนะครับเราต้องวิเคราะห์ให้ได้นะว่าโจทย์เนี่ยก็คลิกข้อมูลก่อนนะว่าโจทย์เนี่ยเขาต้องการทดสอบเรื่องอะไรเนาะข้อมูลเป็นลักษณะแบบไหนกี่ประชากรเทสเรื่องอะไรแล้วลักษณะข้อมูลเนี่ยผ่านเงื่อนไขไหมนู่นนี่นั่นนะครับตรงนี้ครับพอเราดูทั้งหมดเลยเนาะเราจะได้ตัดสินใจได้ว่า
ข้อมูลอันนี้นะไม่ใช่ข้อมูลนี้ขอไปครับสถานการณ์แบบเนี้ยฉันควรจะต้องเลือกใช้สถิติอะไรดีเนาะอันนี้คือเป็นคีย์หลักของวิชาเนี่ยที่เรียนที่เราเรียนทั้งหมดเนี่ยนี่คีย์หลักเลยนะครับเพราะว่าสูตรเนี่ยวิชาเนี่ยเนาะก็คือเอากระดาษเข้าได้เป็นโพยเข้าได้1ใบเป็น A4 2 หน้าก็เหมือน AS แต่ต่างตรงที่ว่าวิชาเนี่ยครับเราสามารถที่จะปริ้นจาก iPad ได้เนาะแต่ปริ้นนี่ไม่ใช่หมายถึงว่าปริ้นตัว output นะคือหมายว่าปริ้นคือเราเขียนใน iPad แล้วก็ปริ้นไปได้โอเคเนาะซึ่งตรงเนี้ยครับอาจารย์ท่านก็จะไม่เน้นคำนวณมากเพราะว่าคำนวณเนี่ยพี่บอกตรงโอ้สูตรคือวิชานี้เอายอมรับว่าสูตรเยอะนะครับแล้วก็คือเวลาคำนวณทีนึงเนี่ยบางสูตรเนี่ยโอ้คำนวณแล้วจะเป็นลมซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยก็ไม่มีใครคำนวณนะเพราะนั้นเนี่ยคำนวณเนี่ยอาจารย์ท่านจะไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่แสดงว่าส่วนใหญ่ข้อสอบที่ทำมาเนี่ยครับอาจารย์จะให้ผลลัพธ์มาเลยจากโปรแกรม SPSS ซึ่งตรงนี้ครับเป็นโปรแกรมที่เราจะต้องใช้เนาะในเทอมนี้ทั้งในการทำการบ้านทำ case study รวมถึงการสอบแต่ตอนสอบเนี่ยก็คือจะใช้แค่ว่าอาจารย์จะให้มี output ให้มาเยอะๆนะครับแล้วเราต้องเลือกให้ถูกว่าฉันควรต้องเลือก output ไหนดีในข้อนี้แล้วก็ต้องอธิบายให้ได้ด้วยว่าเฮ้ยทำไมเราถึงเลือก output ข้อนี้นะครับต้องเขียนในข้อสอบเนาะเพราะฉะนั้นข้อสอบเนี่ยก็จะอย่างที่บอกครับเน้นให้ output มาเยอะๆแล้วเราก็ต้องเลือกให้ถูกอันเพราะนั้นเห็นไหมครับมันก็ตรงกับที่พี่บอกคีย์ไปว่าคีย์ของวิชานี้คืออะไรครับการเลือกใช้สถิติทดสอบที่เหมาะสมแล้วก็การสรุปผลจากโปรแกรม SPSS เนาะคือต้องเลือกใช้สถิติให้เป็นนะครับว่าใช้สถิติตัวไหนทดสอบดีเนาะแล้วสุดท้ายคืออะไรครับพอได้ผลลัพธ์มาแล้วเนาะสรุปผลให้เป็นว่าสรุปแล้วผลลัพธ์ค่าที่เราได้มันเนี่ยเราสรุปว่าเราผลลัพธ์เป็นยังไงเช่นแตกต่างอย่างมีนัยยะไหมหรือไม่แตกต่างอย่างมีนัยยะอะไรประมาณนี้โอเคเนาะนี่คือทั้งหมดของรายวิชานี้เอาล่ะนะครับไปต่อเนาะที่วิชาต่อไปอันนี้ครับวิชาต่อมาก็คือการเงินธุรกิจพื้นฐานเนาะฟันคอฟฟินซึ่งอันนี้ครับพี่เรียนเซสชั่น1ของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จนัญญานะครับซึ่งอันนี้ครับเงื่อนไขเนี่ยเนาะเงื่อนไขเห็นไหมของภาคเราเงื่อนไขเนาะก็คือการชี้ขั้นต้นเนาะซึ่งก็ต้องผ่านมาแล้วล่ะถ้าไม่ผ่านก็เรียนไม่ได้นะครับโดยที่เรามีสอบเราก็จะมีสอบกลางภาคปลายภาคแล้วก็มีคะแนนเก็บ10 คะแนนอันเนี้ยครับกลางภาคเราก็จะเรียนตั้งแต่อะไรครับ overview ภาพรวมของชานี้เป็นอย่างไรเนาะคือเป็นภาพรวมที่จะบอกเราครับว่าการธุรกิจพื้นฐานเนี่ยเป้าหมายจริงเนี่ยนะครับก็คือการที่ทำไมครับการที่จะ maximize stockholder wealth ก็คือทำไมครับทำให้ส่วนเจ้าของเนี่ยผู้เป็นผู้ถือหุ้นเนี่ยมีความมั่งคั่งเนาะอันนี้คือเป้าหมายเลยของการเรียนธุรกิจพื้นฐานเนาะในการจัดการซึ่งตรงเนี้ยมันต้องใช้ความรู้ทั้งทางบัญชีนะครับแล้วก็ทางเศรษฐศาสตร์มาช่วยทางเศรษฐศาสตร์คือเรื่องของการประมาณกระแสเงินสดแล้วก็ทางบัญชีคือเรื่องของพวกงบต่างๆนะครับทีเนี้ยบทที่2นะครับตรงเนี้ย financial statement analysis เนี่ยตรงนี้จะเป็นเรื่องการวิเคราะห์งบการเงินเนาะซึ่งตรงเนี้ยเนื้อหามันจะซ้ำกับวิชา MGL ในเทอมเดียวกันนี่แหละเนาะเดี๋ยวเราจะเรียนวิเคราะห์งบ2งบหลักก็คือวิเคราะห์งบฐานะการเงินแล้วก็งบกำไรขาดทุนซึ่งก็ไม่ต้องกลัวเพราะวิเคราะห์แบบไม่ยากนะครับมันวิเคราะห์แบบงบแบบพื้นๆเนาะวิเคราะห์งบซิว่าเฮ้ยเนี่ยค่านี้ควรจะนะครับเราจะสมมุติว่าวิเคราะห์งบเนี่ยต้องสรุปผลได้ว่าสรุปแล้วที่เราวิเคราะห์ออกมาเนี่ยอันไหนดีกว่ากันไหนเนาะแล้วก็ข้อที่3เนี่ยทำให้รู้มันนี่อันนี้เราก็ได้เรียนกันมาแล้วล่ะเนาะตอนม.6 ก็เรียนตอนแคลคูลัสก็เรียนตอนนี้ก็เรียนอีกจริงๆตรงนี้ทำให้รู้เนี่ยตอนพวกกลาง2เลยก็มีเรียนถูกไหมครับในเรื่องของหุ้นกู้เพราะนั้นก็นี่หัวข้อเดิมคล้ายๆเดิมนะครับซึ่ง2บทนี้เนาะก็เจวุสบอยมีคลิปให้นะครับโดยเฉพาะ2บทนี้เนาะบทที่4ครับ working capital management ก็คือการจัดการทุนหมุนเวียนก็คือพวกอะไรครับทุนหมุนเวียนจำพวกเงินสดลูกหนี้สินค้าคงเหลือนะครับหรือว่าฝั่งหนี้สินหมุนเวียนเนี่ยพวกเจ้าหนี้การค้าค้างจ่ายพวกเนี้ยครับเราจะดูซิว่าเราจัดการให้มันอยู่ในระดับ optimal ได้อย่างไรเนาะแล้วก็ risk and return ก็คือผลตอบแทนและความเสี่ยงเพราะผลตอบแทนและความเสี่ยงเนี่ยมันจะต้องแมทช์กันถูกไหมครับพูดง่ายว่าเหมือนที่เราเคยได้ยินเนาะว่าผลตอบแทนเนี่ยมันชดเชยความเสี่ยงคือยิ่งความเสี่ยงมากผลตอบแทนก็จะยิ่งมากที่นี่ครับเราก็ต้องมาหาว่าแล้ว require rate นะก็คือสมมุติว่าความเสี่ยงมันอยู่ระดับเนี้ยเรทขั้นต่ำที่เราควรจะได้นะครับมันจะเป็นเท่าไหร่เนาะเพื่อที่เราได้ตัดสินใจว่าฉันควรจะลงทุนดีไหมหรือไม่ลงทุนเนาะแล้วสุดท้ายคือเรื่องของ stock and valuation ก็คือเรื่องของหุ้นสามัญอันนี้จะเป็นเรื่องหุ้นสามัญหุ้นบริษัทที่เป็นหุ้นทุนเนาะแล้วการประเมินมูลค่าซึ่งตรงนี้ครับมันจะใช้เรื่องไอ้ time value นี่แหละมาใช้เนาะซึ่งมันจะมีสูตรของเขาอยู่นะครับมาแล้วแต่โมเดลว่าเราใช้โมเดลไหนในการประมาณมูลค่าพวกนี้ออกมาเนาะอันนี้คือ mid term ทั้งหมดทีนี้ final เนี่ยนะครับ
ก็จะเรียนต่อนะคือเรียนเรื่องของบอนด์ถูกไหมครับเรื่องแรกคือหุ้นกู้ซึ่งอันเนี้ยเราก็จะได้เรียนมาแล้วในการบัญชีการสองนั่นแหละแต่เพียงแต่ว่าอันเนี้ยเราจะพูดในมุมอื่นเนาะเพราะว่าแต่บางมุมจะคล้ายๆกันเช่นการคำนวณราคาคล้ายๆกันแต่จะมีพวกมุมอื่นเช่นพวกความเสี่ยงนู่นนี่นั่นพวกเนี้ยนะครับตัว risk ต่างๆซึ่งตรงเนี้ยตอนกลางสองเราจะไม่ได้พูดเนาะเราจะเน้นพวกการบันทึกบัญชีการดอกงบนู่นนี่นั่นเนาะตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของบอนด์นะครับการจัดเรทบอนด์ต่างๆเนาะตัวที่2 3 4อันเนี้ยมันจะเกี่ยวข้องกันนะครับจริงๆมันควรจะเรียนเบอร์4ก่อนนะถ้ามุมมองเราก็คือเบอร์4เนี่ยเป็นเรื่องของต้นทุนเงินทุนถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักอันเนี้ยก็คืออย่างที่เรารู้กันนะว่าสินทรัพย์เนี่ยครับแหล่งเงินแหล่งที่มาสินทรัพย์นั้นมันมาจากอะไรครับหนี้สินกับทุนเนาะทีนี้เราต้องดูว่าต้นทุนเงินทุนเนี่ยมันมาจากมันกี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับซึ่งเราเนี่ยจะโฟกัสที่3อย่างก็คือหุ้นกู้หุ้นบริมสิทธิ์หุ้นสามัญนะครับต้นทุนก็คือพวกอะไรครับถ้าเป็นหุ้นกู้เราต้องจ่ายดอกเบี้ยจ่ายให้เขาใช่ไหมครับถ้าเป็นหุ้นสามัญหุ้นบริมต้องจ่ายปันผลให้เขาพวกนี้ครับเราก็จะมาคำนวณนะว่าไอตัวเฉลี่ยเนี่ยถัวเฉลี่ยมาเนี่ยต้นทุนที่เราต้องใช้เนี่ยในการได้เงินทุนตรงนี้มาเนี่ยเป็นเท่าไหร่เนาะ ที่ได้มองว่าจริงตรงนี้เบอร์4มันได้ต้องเรียนก่อนนะเพราะว่าไอ้เจ้าเบอร์2เบอร์3เนี่ยครับเบอร์3เนี่ยจริงมันควรจะเรียนเบอร์4ย้อนขึ้น2เพราะว่าเบอร์4เสร็จปุ๊บเบอร์3เนี่ยเราจะมาประมาณนะว่าเราจะประมาณกระแสเงินสดในอนาคตของกิจการได้อย่างไรเนาะว่าถ้าเราลงทุนในโครงการนี้หรืออะไรเงี้ยเรามีกระแสเงินสดมาเท่าไหร่เนาะแล้วการประเมินความเสี่ยงว่าเราจะมีโมเดลอย่างไรในการประเมินความเสี่ยงนะครับอันนี้คือเบอร์3ส่วนเบอร์2เนี่ยอันเนี้ยเป็นเรื่องของ capital budgeting นะครับคือเป็นเรื่องของงบประมาณเงินลงทุนว่าอันเนี้ย คีย์หลักของบทนี้เนาะที่เป็นบทใหญ่มากก็คือฉันจะลงทุนดีหรือเปล่าซึ่งตรงนี้มันจะมีเกณฑ์เขาอยู่นะครับก็คือพูดง่ายว่าเอากระแสเงินสดนั่นแหละมาประมาณเนาะแล้วมันจะมีเกณฑ์เขาอยู่พวกอะไรครับ NPV IRR อะไรต่างๆเนี่ยว่าเนาะอย่างเช่นสมมุติว่าผลตอบแทนที่เราได้สมมุติเนาะเอาง่ายๆเลยถ้าเราลงทุนในโครงการนี้ครับแล้วผลตอบแทนที่เราได้เนาะมันมากกว่าต้นทุนของเงินทุนที่เราต้องจัดหามาแบบนี้เราก็ควรลงทุนถูกไหมครับหรือว่าเราคิดลดกระแสเงินสดมาแล้วเนี่ยกลับมาเป็นมูลค่าปัจจุบันเนี่ยปรากฏว่ากระแสเงินสดเราเป็นบวกเนาะแปลว่าเราก็ควรลงทุนเนี่ยครับเป็นต้นเนาะคือบทเนี้ยคีย์เวิร์ดหลักก็คือฉันควรจะลงทุนดีหรือเปล่าเนาะซึ่งมันจะมีเกณฑ์หลายเกณฑ์มากเลยแต่อย่างที่บอกตรงเนี้ยมันต้องมาจากการเอาไปตัว cash flow เนี่ยครับมาคิดลดด้วยตัว weighted average cost of capital หรือว่าที่เราเรียกว่า WACC ก็คือเอาตรงเนี้ย cash flow เนาะในแต่ละปีมาคิดลดด้วย WACC เพื่อที่จะหาว่าแล้วสุดท้ายแล้วเงินสดที่ลดมาเนี่ยมันได้เท่าไหร่เนาะเทียบกับเงินที่ลงทุนไปกับเงินที่ได้มาเราควรจะลงทุนดีหรือเปล่าตัวนี้คือ point หลักของบทพวกนี้นะครับ capital structure เนาะก็คือโครงสร้างเงินทุนเนาะว่าโครงสร้างเงินทุนที่มัน optimal เนี่ยเป็นโครงสร้างที่ทำไมครับคือเราจะหานะว่าเฮ้ยเราต้องมีโครงสร้างเงินทุนเนี่ยสัดส่วนของหนี้สินของทุนอะไรเงี้ยเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ถึงจะทำให้ตัว WACC ของเราเนาะต่ำสุดนี่คือคีย์เวิร์ดของบทนี้นะครับแล้วสุดท้ายคือเรื่องของ intro to derivative ก็คือตราสารอนุพันธ์เบื้องต้นเนาะแล้วก็กระจายความเสี่ยงซึ่งตรงนี้ก็เป็นหัวข้อเล็กๆนะครับเรียนแค่เบื้องต้นว่าเช่นพวกอะไรครับเช่นพวก option เน้นออปชั่นเนาะออปชั่นเนี่ยพวกแบบจริงๆออปชั่นเนี่ยน้องน่าจะได้เรียนบ้างในตอนกลางสอนเนาะพวกแบบวอลเลตอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยคนใช้สิทธิ์หรือไม่ใช้สิทธิ์อย่างเงี้ยครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นเรื่องการตัดสินใจเห็นไหมเพราะนั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเนาะอันเนี้ยทั้งกลางภาคปลายภาคเนี่ยก็90 คะแนนถูกไหมครับเป็นช้อยเนาะช้อยหมด60 ข้อซึ่งข้อสอบก็เป็นภาษาไทยเนาะคือสไลด์เป็นอังกฤษแต่ว่าข้อสอบเป็นภาษาไทยนะครับที่พูดมาทั้งหมดนี้ตั้งแต่วิชาแรกนะจนถึงวิชาเนี้ยก็สอบเป็นภาษาไทยหมดนะครับซึ่งคีย์เนาะคีย์พี่ก็เลยให้คีย์ว่าจริงๆพี่มองว่าวิชาเนี่ยคีย์มันอยู่ที่การประมาณมูลค่าเพื่อการตัดสินใจถูกไหมครับเพราะแต่ละอันเนี่ยเราต้องมานั่งประมาณมูลค่าถูกไหมเพื่อที่จะตัดสินใจได้ว่าเฮ้ยอันเนี้ยควรลงดีไม่ลงดีหรืออันเนี้ยเราควรจะมีวิธีการจัดการกับตัวอะไรครับเงินทุนของเราอย่างไรดีเห็นไหมเพราะนั้นวิชาเนี้ยตัวหลักจริงๆที่สำคัญเนี่ยพี่มองว่าเป็นเรื่องเงินทุนนะครับถ้าในส่วนตัวเนาะพี่มองว่าเพราะเนี่ยบทเนี่ย working capital เนี้ยก็เป็นเรื่องทุนหมุนเวียนนะครับและอย่างครึ่งหลังเนี่ยมันจะมาเน้นเกี่ยวกับพวกอะไรครับพวกเรื่องของอะไรครับที่มาเงินทุนเนาะว่าที่มาเงินทุนเนี่ยแบบไหนที่เหมาะที่สุดเนาะเพราะตรงนี้มันจะเกี่ยวข้องกันที่จะตัดสินใจในการลงทุนต่างๆนะว่าคนจะลงทุนดีไม่ลงทุนดีเนี่ยมันต้องมีข้อมูลจากเรื่องของเงินทุนเนี่ยมาก่อนใช่ไหมครับเพราะวิชานี้เนาะก็ไม่มีอะไรแนะนำว่านอกจากว่าก็สามารถที่จะหาตำราแล้วแต่เนาะตำราหรือในเน็ตก็ได้หมดที่เป็นเนื้อหาพวกนี้ครับมาอ่านคร่าวๆเนาะซึ่งพี่ก็เชื่อว่าสิ่งอื่นก็น่าจะเรียนคล้ายๆกันนี้นะครับแล้วก็อีก10 คะแนนเนี่ยอันนี้45เนาะเป็น90อีก10 คะแนนนะครับก็แล้วแต่ท่านอาจารย์จะมอบหมายนะว่า
จะมอบหมายอะไรหรือว่าจะไม่มอบนะครับนี่แล้วแต่เนาะก็จะเป็น10คะแนนที่อันนี้ก็แล้วแต่เทอมไปโอเคเนาะอันนี้ก็เป็นวิชาฟันคอฟฟินนะครับว่าเรียนประมาณนี้วิชานี้ไม่ได้มีคำแนะนำอะไรมากก็คือสามารถหาอ่านตำราได้ทั่วๆไปแล้วก็ข้อสอบเป็นช้อยหมดแต่ว่าก็ไม่ง่ายนะครับที่ส่วนตัวรู้สึกว่าก็ไม่ง่ายเพราะว่ามันค่อนข้างจะต้องเขาเรียกว่าข้อสอบออกมีความลึกพอสมควรคือหมายถึงว่าไม่ได้ออกแบบโอ้ง่ายๆแบบสบายๆก็มีทั้งข้อง่ายข้อยากปนกันไปนะครับก็จะมีทั้งคำนวณแล้วก็ตัวที่เป็นทฤษฎีเนาะซึ่งตัวที่เป็นคำนวณเนี่ยก็จะสามารถทำได้จากแบบฝึกหัดที่อาจารย์ให้มานะครับแต่ทฤษฎีเนี่ยมันต้องอ่านเองเนาะแล้วก็คิดวิเคราะห์พิจารณาแยกแยะกันเองเนาะจากที่อาจารย์สอนก็เอาไปวิเคราะห์ประมวลผลต่อโอเคนะครับอันนี้เป็นวิชาฟันคอฟฟินเนาะไปต่อกันเลยวิชาต่อมาวิชา Business English Correspondence ก็คืออะไรครับก็คือการตอบโต้เป็นภาษาอังกฤษในเชิงธุรกิจเนาะซึ่งอันเนี้ย prerequisite ก็คือวิชาก่อนหน้านั้นนะครับก็คือตัว Basic Business English Writing ก็คือการเขียนเชิงธุรกิจพื้นฐานเนาะอันเนี้ยเราจะเรียนหลัก6บทเนาะในวิชาเนี้ยแต่ว่า6บทเนี่ย6บทก็ใช่ก็คือวิชาเนี้ยมีหลักก็คือการเขียนโต้ตอบถูกไหมครับก็คืออันเนี้ยมันจะเป็นการเขียนในรูปแบบของอีเมลคือจดหมายนั่นแหละว่าง่ายคือไม่เป็นต้องอีเมลเนาะจดหมายนั่นแหละคือจะเรียนว่าจดหมายแต่แบบนั้นเรียน6แบบหลักก็คือแบบแรกในยูนิต 1ก็คือเรื่องของอะไรครับการจัดประชุมเนาะว่าเวลาจัดประชุมแต่ทีเนี่ยเราต้องแจ้งคนเข้าร่วมอย่างไรบ้างเนาะบทที่2คือเรื่องของ inquiry ก็คือการสอบถามข้อมูลนะว่าเวลาสอบถามข้อมูลเนี่ยเราต้องมีการแนะนำตัวเราไหมแล้วเราสอบถามข้อมูลเนี่ยต้องระบุข้อมูลอย่างไรในการสอบถามนะครับบทที่ต่อมาคือเรื่องของ placing order คือการสั่งออเดอร์เนาะว่าต้องระบุข้อมูลอย่างไรบ้างอันนี้คือ mid term ซึ่ง mid term ก็คือสอบ25คะแนนเนาะอันเนี้ยก็จะออกข้อสอบเป็น vocab บทที่ 1-3 อันนี้ vocab เนี่ยจะเป็น choice ทั้งหมด10ข้อนะครับอันนี้5คะแนนเนาะแล้วก็ตัวที่เป็นเขียนเนี่ยจะออกเขียนในส่วนของยูนิต1กับ2บทละ10คะแนนคือจะเป็นเขียนตัวอีเมลนะครับจะเป็นแพทเทิร์นเดียวกับที่เราทำในห้องเนาะส่วนอันเนี้ย mid term เนาะตรงนี้สังเกตว่ายูนิต3มันหายไปไหนยูนิต3อยู่นี่ครับอยู่ใน formative assessment 1ก็คือ FA 1ยูนิต3เนี่ยก็จะเขาจะดึงมาสอบตรงนี้สอบในเวลาเรียนเนาะก็ลงเหมือนควิสนั่นแหละก็ยูนิต3ให้สอบนี้10คะแนนโอเคเนาะทีเนี้ยตรงนี้ก็คือ mid term ส่วน final เนี่ยครับก็จะมีอีก3บทใช่ไหมครับยูนิต4ก็จะเป็น memo ก็คือเป็นพวกแบบอารมณ์เหมือนโน้ตนะครับโน้ตว่าเฮ้ยนโยบายบริษัทใหม่เนี่ยนะครับหรือว่าแบบอะไรดีมันแท้อารมณ์เหมือนอะไรดีมันอธิบายยากเหมือนพวกแบบประกาศก็ได้ครับอารมณ์เหมือนประกาศว่าแบบเช่นขอความร่วมมือให้ทุกคนสวมหน้ากากนะอะไรเงี้ยครับอันนี้เป็นตัวอย่างเนาะของเมโมยุดบทที่5คือการจัดการกับคอมเพลนนะก็คือว่าเฮ้ยถ้าเกิดมีคอมเพลนมาเนี่ยเราต้องทำอย่างไรซึ่งมันก็คือตรงเนี้ยชื่อบทบอกว่าการจัดการคอมเพลนถูกไหมครับแต่เวลาเราเขียนในตอนสอบเนี่ยเราเขียนเรื่องของเราเป็นคนคอมเพลนไปเองเนาะว่าเราคอมเพลนเราต้องคอมเพลนยังไงเนาะบทที่6คือเรื่องของ business proposal อันนี้คือเรื่องของข้อเสนอแนะทางธุรกิจนะครับที่เราเรียนเนี่ยจะเป็นลักษณะว่าแบบตอนเนี้ยปัญหาเรามีแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีวิธีโซลูชันอย่างไรบ้างเนาะโซลูชันที่เราแก้ปัญหามีกี่วิธีกี่เมธอดนะครับและผลลัพธ์ที่ได้ benefit แล้วก็ obstacle ก็คืออุปสรรคแต่อุปสรรคเนี่ยเราจะมีการยับยั้งอย่างไรที่ไม่ให้เกิดขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย final เนี่ย pattern ก็จะเหมือนที่เทอมนะครับ25คะแนนคำศัพท์ก็จะออกอุ้ยนี่คิดเห็นผิดเนาะไม่ได้แก้ก๊อปแล้วไม่ได้แก้อันนี้ต้องแก้นิดนึงตรงเนี้ย vocab เนี่ยเป็นบทที่4-6นะครับแล้วก็ writing เนี่ยเป็นบทที่5กับ6เนาะอันนี้เดี๋ยวพี่ไปแก้นะครับสังเกตนะว่าตรงเนี้ยบทที่4หายก็ไม่หายเนาะเพราะมันอยู่ใน formative assessment 2อันนี้ครับ10คะแนนก็แยกดึงมาสอบทีเนี้ยคะแนนที่เหลือมันมาจากไหนนะครับก็จะมาจากเรื่องของการเขียนเรซูเม่ครับซึ่งเรซูเม่เนี่ยเราต้องเขียนแบบมโนว่าเราจบปี4แล้วนะครับก็เขียนมโนไปเนาะอันนี้10คะแนนคือทำส่งอันนี้เป็นทำเดี่ยวนะครับส่วน assessment พวกเนี้ย assessment 1 assessment 2ตรงนี้ทำเป็นคู่หรือทำเป็น3คนนะครับส่วนเรซูเม่ที่ทำที่บ้านนี่ทำเดี่ยว10คะแนนเนาะแล้วก็ตัวขอข้ามอันนี้ก่อน vocabulary tutorial ก็คือเป็นตัวของคำศัพท์อันนี้เป็นจับกลุ่มประมาณ6คนนะครับให้เราเลือกคำศัพท์ในแต่ละบทมาบทละ10คำแล้วก็มาทำการพรีเซนต์เนาะพรีเซนต์คือเช่นคำนี้ความหมายคืออะไรนะครับตัวอย่างการใช้เป็นอย่างไรเนาะแล้วก็
ทำเกมอย่างเช่น Kahoot หรือว่า Quizlet หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับตามความเหมาะสมและความต้องการของแต่ละกลุ่มแล้วก็มี class attendance ก็คือการเช็คชื่อเนาะปกติแต่เช็คชื่อเนี่ยมันจะแค่ 2.5 คะแนนอีก 2.5 มันจะมาจาก Advisor ซึ่งตรงนี้ครับเราต้องเข้าไปทำมันจะมีกำหนดอยู่ว่าแต่ละบทมันต้องทำตอนไหนซึ่งมันจะเปิดให้ทำแค่วันไม่ถึง1สัปดาห์นะครับแล้วต้องทำในภายในเวลากำหนดเนาะแล้วคะแนนเนี่ยต้องได้ไม่น้อยกว่า180คะแนนก็จะได้ 2.5 เต็มแต่ถ้าได้ไม่ถึง180เนี่ยมันก็จะลดหลั่นลงไปเนาะเป็น 2.4 2.3 ลดลงไปเรื่อยๆแล้วก็รีพอร์ตเนี่ยเป็นงานสุดท้ายนะครับ10คะแนนรีพอร์ตเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของรีเสิร์ชเนาะอาจจะอย่างที่บางเนี้ยมันจะเป็นการให้เราไปสอบถามเนาะซึ่งยุคนี้เนี่ยการเดินแจกใบสอบถามก็คงเป็นอาจจะไม่ค่อยมีแล้วเพราะว่าส่วนมากก็คงอาจจะไม่ค่อยมีคนอยากทำใช่ไหมครับก็อาจจะเปลี่ยนไปแล้วแต่ทางกลุ่มสะดวกนะครับทำเป็นกลุ่ม3คนก็อาจจะให้ทำไมครับเป็นแบบฟอร์ม Google Form เนี่ยส่งมาในไลน์กลุ่ม Open Chat อะไรเงี้ยครับก็จะแบบสอบถามว่าให้เราไปเก็บข้อมูลมาอย่างเช่นสมมุติว่าเป็นข้อมูลเรื่องของอะไรครับความคิดเห็นในการไปเรียนต่อต่างประเทศอะไรเงี้ยคือเขาจะมีกำหนดอยู่วัน3หัวข้อเนาะแล้วก็เลือกหัวข้อที่เราอยากทำมาซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยพี่ก็เชื่อว่าเขาจะเลือกหัวข้อที่อย่างเช่นของพี่เนี่ยก็จะเลือกว่าเด็กบัญชีจุฬาเนี่ยเนาะอยากให้คณะนะครับจัดการเทรนนิ่งอะไรเพราะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะไปเสิร์ชมาเนาะแล้วก็ทำลักษณะของรีพอร์ตนะประมาณความยาวประมาณ250-300 คำนะครับอันนี้เป็นงานพิมพ์เนาะเป็นงานพิมพ์ก็คือเป็นรีพอร์ตว่าเขียนในรูปแบบรีพอร์ตก็จะมีฟอร์แมตให้อยู่เนาะแล้วก็พยายามเขียนให้องค์ประกอบครบตามนั้นเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิชาเนี่ยครับพี่มองว่าคีย์หลักของวิชาเนี่ยเห็นไหมที่พี่เขียนไว้ components of email ก็คือมันอยู่ที่ว่าเราอะครับเหมือนควรต้องรู้ว่าจดหมายที่เราเรียนกันเนี่ย6จดหมายเนาะแล้วก็พวกเรซูเม่หรือว่าพวกรีพอร์ตพวกเนี้ยครับเราควรจะต้องรู้ว่าพวกเนี้ยเราควรจะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างเนาะแล้วก็ฟอร์แมตเนี่ยมันควรจะต้องเป็นอย่างไรใช่ไหมครับคือมันไม่จำเป็นต้องเป็นฟิกตามทั้งหมดเนาะแต่ว่าเราอันนี้เป็นเหมือนเป็นตัวแกนหลักว่าโดยหลักมันประมาณนี้เนาะแต่ว่าเราก็สามารถที่จะ modify ได้ตามที่ต้องการนะครับเนาะหรือว่าการเลือกใช้คำปิดท้ายคำเปิดอย่างเงี้ยเนาะเช่นถ้าสมมุติว่าเราเขียนถึงบุคคลภายนอกเงี้ยก็ควรใช้คำว่า dear นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเขียนถึงคนพนักงานของเราก็ควรใช้ว่า hi ไม่ต้องถึงกับ dear แล้วอะไรมาเนี้ยก็เป็นตัวอย่างที่แบบว่าการใช้คำให้มัน formal หรือว่าเหมาะสมกับบุคคลที่จะสื่อสารด้วยแล้วก็ format ของตัวอีเมลนะว่ามันควรต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างพวกนี้ครับพี่ก็บอกว่าเป็นสาระสำคัญของวิชานี้เนาะที่เราต้องเรียนรู้ในวิชานี้เอาล่ะ4วิชาแล้วเนาะหรือ2วิชาไปต่อครับวิชานี้เนาะก็คือกฎหมายธุรกิจ2ก็คือบัสลอ2นั่นเองซึ่งอันเนี้ยพี่เรียนในเซสชั่น1นะครับก็คือเรียนกับรองศาสตราจารย์ดร.มานิชซึ่งก็เป็นท่านอาจารย์ที่ก็น่าจะเรื่องชื่อพอสมควรเนาะซึ่งอันนี้วิชาเนี้ยเราเรียนหลักก็คือคะแนนเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรมากเลยครับกลางภาคปลายภาคเนาะ40คะแนนเนาะก็เลยเรื่องซื้อขายยืมแล้วก็ตราสารเปลี่ยนมือเห็นไหมครับสั้นๆไม่ต้องคิดอะไรมากปลายภาคเรื่องอะไรค้ำประกันจำนองจำนำเช่าทรัพย์เช่าซื้อซื้อขายผ่อนส่งบัญชีเดินสะพัดสัญญา leasing และ factoring สัญญาอนุญาตให้ใช้ทรัพย์สินทางปัญญาคีย์คีย์ยังไม่ต้องนะเนี่ยไม่ได้หาทั้งเทอมมีเท่านี้หัวข้อนะครับทีนี้ประเด็นหลักเนี่ยถามว่าทำไมเสกถึงค่อนข้างเรื่องชื่อเนาะก็คืออันนี้ครับวิชานี้เราต้องย้ำก่อนว่าข้อสอบนะครับทั้งเทอมเนาะเราจะมีแค่ข้อสอบแค่4ข้อนะครับร้อยคะแนนมีข้อสอบอยู่4ข้อมิดเทอมเนี่ยก็ออก2ข้อนะครับซึ่งเป็นอัตราในเนาะอันนี้เราต้องเขียนตอบแบบ IRAC คืออะไรนะครับ I คือตรงนี้มันเป็นการเขียนตอบในทางกฎหมายนะครับคือข้อสอบเนี่ยจะเป็นอย่างที่บอกเนาะมิดเทอมเนี่ยเนื่องจากมัน40คะแนนสอบ2ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นข้อละ20คะแนนส่วนไฟนอลเนี่ยข้อละ30คะแนนนะครับก็แปลว่าอะไรถ้าผิดก็คือแบบผิดก็ลาก่อนเลย ผิดก็ลาก่อนเนาะตรงนี้การเขียนตอบแบบ IRAC ก็คือ IRAC เนี่ย I คือ issue คือประเด็นปัญหา R ก็คือ rule คือหลักกฎหมายเกี่ยวข้อง A คือ application คือการปรับบทแล้วก็วินิจฉัย C คือ conclusion คือสรุปคือข้อสอบที่ออกในเทอมนี้นะครับจะเป็นลักษณะของตุ๊กตาปกติข้อสอบกฎหมายเนี่ยมันมี2แบบถูกไหมครับคือเป็นแบบบรรยายคือเป็นพวกทฤษฎีต่างๆเนาะกับอีกแบบนึงคือตุ๊กตาคืออะไรตุ๊กตาคือแบบอย่างเช่นว่าสมมติเนาะเราเรียนสมมติเรื่องยืมนาย A กู้เงินจากนาย B แล้วนาย B เรียกดอกเบี้ยเกิน15%ต่อปีถามว่านาย A ต้องชำระเงินเท่าไหร่สมมตินี่เป็นตัวอย่างโจทย์นะทุกนี้เป็นตุ๊กตาเนาะคือเป็นให้มาว่าตุ๊กตาคือนาย A นาย B อย่างเงี้ยนะแล้วก็
เราต้องวินิจฉัยว่าเฮ้ยใช่ไม่ใช่ได้ไม่ได้นะครับเพราะว่าตรงเนี้ยคำตอบของทางในทางกฎหมายพวกนี้มันจะชัดเจนถูกไหมครับคือมันจะไม่มีแบบว่าน่าจะเนาะคือถ้าเกิดมันจะไม่มีตอบว่าน่าจะได้ไม่มีครับมันจะมีตอบแค่ว่าได้ไม่ได้ใช่ไม่ใช่ yes or no ไปเลยเนาะซึ่งอันเนี้ยก็คืออย่างที่บอกครับความยากเนี่ยอยู่ที่ว่าถ้าเราไม่เคยเรียนกับท่านอาจารย์เนาะอย่างพี่เนี่ยเทอมที่แล้วไม่เคยเรียนกับอาจารย์มานิดนะครับก็แนะนำนะว่าต้องไปดูคลิปนะครับเนี่ยที่พี่เขียนข้างล่างเนาะอันล่างสุดเนาะต้องไปดูวิธีการเขียนตอบจากคลิปของอาจารย์ซึ่งเดี๋ยวพี่แปะไว้ก็ได้นะครับถ้าเกิดสมมุติว่าน้องรู้ตัวแล้วว่าเทอมนี้ได้เรียนกับอาจารย์มานิดเนาะน้องก็ไปดูในคลิปของอาจารย์ก็จะบอกไว้อยู่นะครับว่าอาจารย์ท่านจะมีคลิปสอนเลยเนาะว่าการเขียนตอบทางกฎหมาย4 ย่อหน้าเนี่ยมันต้องมีวิธีการเขียนอย่างไรเนาะตรงเนี้ยเดี๋ยวพี่แปะลิงก์ในคอมเมนต์ให้เนาะซึ่งตรงนี้ครับข้อสอบของเราเป็นตุ๊กตาเนาะในเทอมนี้ในกฎหมายธุรกิจ2นะครับก็เนี่ยมิดเทอมเรียนเรื่องพวกนี้ไฟนอลเรียนเรื่องพวกนี้นะครับทีเนี้ยต้องเข้าใจก่อนว่าด้วยความที่กฎหมายครับเนื้อหามันค่อนข้างเยอะเนาะแล้วเราก็เป็นเด็กนอกคณะด้วยไม่ใช่เด็กคณะนิติไม่ใช่นิสิตคณะนิติศาสตร์ซึ่งด้วยความที่เนื้อหามันเยอะเนี่ยเนาะแล้วก็สอบออกแค่2 ข้ออีกแล้ว2 ข้อเนี่ยมันอาจจะมีข้อย่อยได้บ้างอย่างเช่นบางข้ออาจจะมี2 เรื่องเนี่ยครับแต่คือพูดง่ายๆว่าส่วนมากบางข้ออาจจะมีเรื่องเดียวอะไรเงี้ยซึ่งโดยหลักแล้วอย่างที่บอกก็คือสมมุติว่าข้อนี้มันเต็ม10 คะแนนเนาะสมมุติข้อนี้มัน10 คะแนนตอนที่เธอสมมุติว่าไม่ใช่10 คะแนนสมมุติว่าข้อนี้20 คะแนนถ้าเราตอบผิดธงก็คืออะไรครับเช่นธงมันต้องตอบว่าได้แต่เราตอบไม่ได้เงี้ยก็ตั้งไว้ก่อนเลยว่าได้แค่8 เต็ม 20นะครับแต่ถ้าเราตอบถูกธงเนาะถูกธงก็คือมันจะมากกว่า10แน่นอนแหละแต่ทีนี้มากกว่าเท่าไหร่เนี่ยมันอยู่ที่อะไรครับมันอยู่ที่ว่าเราเขียนดีแค่ไหนเนาะคือวิชาเนี้ยถามว่าทำไมถึงมีชื่อเสียงคือพี่มองว่าการเขียนตรงนี้ครับคืออย่างที่ท่านอาจารย์ได้แจ้งแล้วว่าตรงเนี้ยเราไม่ใช่เขียนแค่ว่าแบบปกติเนาะคำว่าไม่เขียนให้ปกติคืออะไรคือเราเขียนแบบโชว์เก่าอย่างไรเช่นสมมุติว่าเงี้ยครับสมมุติว่าข้อเนี้ยมันถามเรื่องขายฝากอยู่นะครับแล้วเราบอกสมมุติเนาะแล้วบอกว่าเนี่ยขายฝากเนี่ยมันได้ดอกเบี้ยเกิน115เนี่ยก็ลดลงมาเหลือ115นะครับตามมาตรานี้499สมมุติเนาะใช่ไหมจำไม่ได้แล้วประมาณนั้น499สมมุติถ้าตอบเงี้ยแล้วก็ตอบถูกธงหลักกฎหมายถูกอะไรถูกหมดแต่คะแนนมันอาจจะยังไม่เยอะมากเพราะว่ามันยังเขาเรียกว่าอาจารย์บอกว่าเวลาตอบเราต้องตอบแบบโชว์เก่าเนาะก็คือพูดง่ายๆถ้าเราเขียนแบบนี้นะว่าจากโจทย์ประเด็นปัญหาคือนายจันจะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าสมมตินายจันต้องจ่ายเงินในอังคารเท่าไหร่ถ้าสมมติว่านายจันขายฝากให้นายอะไรนะนายอังคารนะครับเวลาถ่ายถอนต้องถ่ายถอนเท่าไหร่สมมติเนาะนี่ย่อหน้าแรกย่อ2ก็บอกว่าเนี่ยจากโจทย์เนี่ยประกอบกับประเด็นปัญหาเนี่ยมีหลักกฎหมายที่เกี่ยวข้องคือมาตรา4กับ9เรื่องการขายฝากตึ๊ดย่อหน้า3ก็บอกว่าจากโจทย์ข้อเท็จจริงประกอบกับหลักกฎหมายเนี่ยวิจัยได้ว่าสมมติอันเนี้ยถ้ามันดอกเบี้ยเกิน115เนี่ยก็ทำไมครับให้จ่ายดอกเบี้ยแค่115พอส่วนที่เกินก็โบคะให้จ่ายแค่115เนาะแล้วก็สรุปผลก็คือนายจ้างต้องจ่ายเงินให้นายอังคารพร้อมดอกเบี้ย115เพราะมาตรา4กับ9สมมติอย่างนี้จบคืออย่างเงี้ยถูกโทงหมดเลยถูกไหมครับถูกโทงถูกหลักกฎหมายถูกอะไรเป๊ะหมดแต่ตรงเนี้ยคะแนนมันอาจจะไม่เยอะมากเพราะว่าคือที่บอกว่าโชว์เก่าเนี่ยคือต้องเขียนไงครับคือพี่ว่าคะแนนที่ส่วนตัวนะพี่ก็ไม่รู้ว่าเวลาอาจารย์ท่านให้คะแนนท่านให้ยังไงแต่ว่าพี่ว่าย่อหน้า3คะแนนเยอะสุดอยู่แล้วแหละเพราะมันยากสุดถูกไหมครับคือย่อหน้า3ที่เป็นวิจัยปรับบทเนี่ยน้องต้องเขียนโชว์เก่าเช่นแบบว่าสมมติอย่างเงี้ยน้องเขียนอย่างนี้ใช่ไหมแต่ถ้าน้องต้องเพิ่มไปว่าแต่อย่างไรก็ตามหากเป็นการกู้ยืมเงินเนาะดอกเบี้ยที่เกินทั้งหมดเนี่ยดอกเบี้ยที่เกิน115เนี่ยมันจะกลายเป็นว่าดอกเบี้ยทั้งหมดเป็นโมฆะไปเลยอะไรเงี้ยนะครับพูดง่ายว่าตัวเนี้ยเห็นไหมเพราะว่าอะไรน้องต้องบอกว่าเนี่ยมันเป็นโมฆะทั้งหมดนะเพราะว่ามันมีพรบดอกเบี้ยเกินอัตราอยู่ตรงเนี้ยครับเป็นประเด็นเนาะเพราะนั้นเนี่ยเห็นไหมครับที่พูดแล้วดูงงไหมก็คือตรงเนี้ยสังเกตเนาะอันนี้เป็นความเขาเรียกว่าไงครับเราต้องเขียนเปรียบเทียบเอาไว้ง่ายพี่สูงง่ายๆเลยคำว่าโชว์เก่าเนี่ยคือเปรียบเทียบง่ายๆที่สมมติว่าเราตอบเรื่องนี้เรารู้แหละว่าเรื่องนี้มันตอบแบบนี้เพราะเหตุผลนี้มีมาตรานี้มาเกี่ยวแต่เราต้องหาเรื่องเปรียบเทียบข้างเคียงด้วยว่าเช่นว่าแต่อย่างไรก็ตามหากเป็นเรื่องเนี้ยมันจะกลายเป็นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยนึกออกไหมครับอันนี้คือใจความหลักเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คืออย่างที่บอกแล้วความยากเนี่ยมันอยู่ในเรื่องของการเขียนตอบเนาะแล้วก็ด้วยความที่เนื้อหามันเยอะมากเนี่ยเนาะเวลาเรียนเนี่ยแต่เวลาเรียนเนี่ยท่านอาจารย์ก็จะไม่ได้พูดหมดนะครับคือวิชานี้พี่แนะนำเนาะข้อสอบด้วยความที่มัน2 ข้อเนี่ยมันก็ค่อนข้างเสี่ยงแหละเสี่ยงมากเลยแหละถ้าเกิดว่าเราเกิดพลาดวันเนี่ยมันโอ้โหมันก็สุดเลยแหละถูกไหมแต่ตรงเนี้ยพี่แนะนำว่า
ให้เวลาฟังอาจารย์ท่านพูดนะถ้าอาจจะพูดพาไปดาวอังคารดาวเนปจูนอะไรก็อันนั้นก็แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าเวลาท่านอาจารย์พูดอะไรที่ย้ำบ่อยๆเนี่ยตรงที่ย้ำบ่อยๆนั่นแหละครับตรงที่อาจารย์พูดซ้ำเนี่ยคือถ้าเกิดฟังดีๆเนี่ยแล้วพอฟังไปครั้งเนี่ยหรือโน้ตไว้นิดหน่อยเนี่ยมันจะมีนะครับมันจะมีจุดที่บางจุดเนี่ยอาจารย์จะพูดซ้ำๆตรงนั้นนั่นแหละครับก็คือเรื่องที่มีโอกาสสูงที่จะมาออกสอบเนาะแค่ว่ามีโอกาสสูงไม่ได้แบบว่าหนอก100%เนาะแค่ว่ามีโอกาสสูงแล้วก็ช่วงสุดท้ายเนาะก่อนที่จะสอบเนี่ยช่วงสุดท้ายตอนที่เรียนเนี่ยอาจารย์ท่านก็จะสรุปเนื้อหาให้เนาะว่าตรงที่การสรุปนั่นแหละครับตรงนั้นแหละก็คือตรงนั้นแหละเป็นตัวเมนหลักเลยคือเราต้องโฟกัสตรงนั้นเลยว่าเฮ้ยสมมติอาจารย์พูดมาสมมติว่าเนื้อหาทั้งหมดมันมี50เรื่องเนาะแล้วอาจารย์พูดมา10เรื่องเหมือนตรงนั้นอ่ะเหมือนอาจารย์เป็นการช่วยเราสโคปแล้วในส่วนหนึ่งว่าโอเคไอ้2ข้อที่ออกเนี่ยมันน่าอยู่ใน10เรื่องนี้แหละนะครับคือเรื่องอะไรตามที่อาจารย์ย้ำแล้วย้ำอีกพูดจนแบบว่าโอ้โหจนเนี่ยครับจนเราแบบพูดตามได้หรือเปิดเทปรู้กี่รอบเนี่ยตรงนั้นนั่นแหละครับคือมีโอกาสสูงที่ออกข้อสอบเนาะแล้วก็ตรงนี้ครับก็บอกให้นิดนึงนะตรงนี้จริงๆแล้วปลายภาคเนาะที่สำคัญที่สุดนะคือเบอร์1กับเบอร์2ไอ้เบอร์3 4 5เนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะแล้วก็ตรงเนี้ยคีย์หลักที่พี่จะให้เนาะของวิชาเนี้ยคือสมมติว่าโอเคแหละเราเรียนมาเนี่ยกฎหมายธุรกิจ1กฎหมายธุรกิจ2เนี่ย6หน่วยกิจเนี่ยเราได้อะไรไปบ้างเนาะสมมติว่าเนื้อหาเราจำไม่ค่อยได้แต่ว่าซึ่งพี่ก็ไม่ว่าจะจำได้เนาะแต่ว่าโดยหลักที่ได้ไปจากวิชาเนี้ยก็คืออันดับแรกเลยสัญญาเกิดหรือไม่อันนี้เป็นหลักการเนาะที่คุณต้องได้จากวิชานี้ไปสัญญาเกิดหรือไม่ดูที่คำเสนอกับสนองตรงกันหรือเปล่าอันดับที่2คือแบบของสัญญาต้องไปดูซิว่ากฎหมายเขากำหนดไว้หรือเปล่าว่าแบบของสัญญานั้นน่ะเช่นสมมุติว่าเราต้องซื้อขายอสังหาริมทรัพย์เนี่ยครับเราต้องทำหนังสือและจดทะเบียนถ้าไม่ทำตามแบบนี้โมฆะเพราะฉะนั้นเนี่ยแบบครับคือเรื่องของแบบอันที่ว่าสัญญาใดก็ตามที่มีการกำหนดแบบไว้ในกฎหมายนะว่าเฮ้ยต้องทำแบบนี้ถ้าไม่ทำตามแบบนั้นก็จะเป็นโมฆะทันทีโอเคไหมครับส่วนสัญญาไหนที่มันไม่มีแบบก็แสดงว่าทำแบบไหนก็ได้เนาะส่วนต่อมาเนี่ยหลักฐานในการฟ้องร้องอันนี้ไม่เหมือนกันครับต้องแยกเนาะหลักฐานในการฟ้องกับแบบสัญญาเนี่ยคนละอย่างกันเนาะแบบของสัญญาคือแบบว่าเวลาทำสัญญาเนี่ยต้องใช้รูปแบบนี้นะถ้าไม่มีรูปแบบนี้คือเป็นโมฆะไปเลยแต่หลักฐานในการฟ้องร้องครับมันเป็นแค่หลักฐานว่าสมมติบางสัญญาเนาะเขาจะมีกำหนดไว้อยู่ว่าหลักฐานในการฟ้องร้องเนี่ยต้องมีหลักฐานนี้ถึงจะฟ้องได้ถ้าไม่มีหลักฐานแบบนี้ฟ้องไม่ได้เนาะเพราะตรงนี้แยกกันนะครับสัญญาเกิดหรือไม่เนี่ยดูที่คำเสนอกับสนองตรงกันหรือเปล่า2ฝ่ายเช่นสมมติว่าในบอกให้ขอซื้อรถยนต์คันนี้สิในบีว่าตกลงฉันขายให้เธออย่างเงี้ยแสดงว่าโอเคนะครับก็คือสัญญาเกิดถูกไหมแต่มันเกิดแล้วต้องดูว่าแล้วยังไงต่อล่ะแบบของสัญญาเนาะเช่นสมมติซื้อขายสังหาริมทรัพย์นี้ครับ20,000 บาทขึ้นไปอย่างเงี้ยใช่ไหมมาก20,000 บาทเข้าไปครับมาก20,000 บาทตรงเนี้ยต้องทำเป็นหนังสือถ้าไม่ทำตามก็ไม่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ขอไปไม่เกี่ยวนะครับสมมติว่าแบบสัญญาสมมติเหมือนเดิมไอ้เรื่องอะไรนะเอาไปเรื่องนี้กันเรื่องอะไรดีเอ่อไปจำนองแล้วกันจำนองสมมติจำนองเนาะต้องต้องมีแบบนะครับคือทำหนังสือจดทะเบียนถ้าไม่ทำตามโมฆะถูกไหมส่วนหลักฐานในการฟ้องร้องเนี่ยสมมติอย่างค้ำประกันเนี่ยค้ำประกันในกฎหมายไม่ได้กำหนดแบบไว้นะครับแต่กำหนดไว้ว่าหลักฐานเนี่ยต้องมีหนังสือลงลายมือชื่อผู้ค้ำแสดงว่าอะไรครับถึงแม้หนังสือลงลายมือชื่อผู้ค้ำจะไม่มีแต่สัญญาที่สมบูรณ์ไหมสมบูรณ์ใช้ได้ไหมใช้ได้แต่มันแค่มันฟ้องไม่ได้แค่นั้นเองเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้แยกให้ออกนะครับนี่เนาะสัญญาเกิดหรือเปล่าเสนอตรงสนองแบบของสัญญาทำตามได้ไหมถ้าไม่ทำตามโมฆะถ้าสมมติมันไม่มีแบบไว้ก็แสดงว่าทำแบบไหนก็ได้เนาะหลักฐานการฟ้องร้องก็คือแค่ว่ามันฟ้องได้หรือไม่ได้บางอย่างอันนี้กำหนดไว้ว่าให้สัญญาเนี้ยถ้าจะฟ้องต้องใช้หลักฐานนี้ในการฟ้องเท่านั้นเนาะแล้วก็สุดท้ายคืออะไรครับสัญญาเนี่ยเกี่ยวกับความสงบหรือไม่คือตรงนี้ครับหลักเกณฑ์ดูง่ายๆเนาะต้องดูว่าพรบมันจะมีเช่นพรบหรือประกาศควบคุมทั้งหลายแหล่เนี่ยเช่นเรื่องอะไรก็ตามนะครับที่มันมีประกาศหรือว่าพรบต่างๆเนี่ยถ้ามันมีอย่างเงี้ยแสดงว่ากฎหมายเรื่องนั้นเนี่ยเป็นกฎหมายเกี่ยวข้องกับความสงบเรียบร้อยเนาะการตกลงการอื่นเนี่ยเป็นโมฆะเช่นพรบห้ามเล่นหรือเว้นเกินอัตราในเงินกู้ยืมนะครับหรือว่าประกาศควบคุมเรื่องการเช่าซื้อรถยนต์และรถจักรยานยนต์เนาะพวกเนี้ยเราต้องไปดูนะครับว่าถ้ามันเข้าเงื่อนไขประกาศพวกเนี้ยสมมตินะครับสมมติสัญญาเนี้ยมันเข้าเงื่อนไขพวกนี้แสดงว่าอะไรครับเราตกลงเป็นการอื่นไม่ได้เนาะตกลงการอื่นเป็นโมฆะก็ถือว่าเรื่องเนี้ยมันเกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยแต่ถ้าเรื่องอะไรก็ตามที่มันไม่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยเช่นสมมติเช่าซื้อรถยนต์รถจักรยานยนต์อย่างเงี้ยในประกาศควบคุมเนาะสมมติพี่บอกว่าเฮ้ยพี่เช่าซื้อเพื่อใช้พาณิชย์
อย่างเงี้ยมันจะไม่เข้าเงื่อนไขในประกาศนี้แล้วถ้างี้ครับแสดงว่าอะไรครับแสดงว่าเรื่องเนี้ยมันไม่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยแปลว่าเราตกลงอย่างอื่นก็ได้แล้วแต่เราเนาะซึ่งการตกลงอย่างอื่นก็ได้เนี่ยมันเขาเรียกว่าเรื่องของหลักเสรีภาพในการทำสัญญาคือมาตราปปพมาตรา151เนาะเพราะตอนนี้พี่ได้ให้หลักเกณฑ์ไว้ว่าเนาะหลักเกณฑ์ปปพเนี่ยพี่ให้ดูนะมาตรา150 151นะครับ150ก็คือถ้าตกลงแตกต่างในเรื่องที่เกี่ยวกับความสงบเรื่องนั้นเป็นโมฆะทันที151คือถ้าเรื่องนั้นไม่เกี่ยวกับความสงบตัวต่างๆก็ไม่โมฆะโอเคเนาะนี่พี่ให้หลักการประมาณนี้ของรายวิชานี้นะครับเอาล่ะมาถึงวิชาสุดท้ายที่เราที่ JBUS รักที่สุดในเทอมนี้กันเนาะก็คือวิชาการบัญชีบริหารเนาะ MGL Managerial Accounting ซึ่งวิชานี้ครับ prerequisite ก็คือการบัญชีต้นทุนเนาะซึ่งเราต้องเรียนแล้วในปี2เทอม1นะครับโดยวิชาเนี้ยความพิเศษนะก็คือจะเป็นเรียนภาษาอังกฤษก็คือเป็นตามนโยบายของมหาลัยที่กำหนดไว้ว่าอย่างน้อย1วิชาบังคับเนี่ยต้องมีวิชาที่เรียนเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้ววิชาเนี้ยก็จะมีอาจารย์3ท่านเนาะเวียนกันสอนก็จะมีรองศาสตราจารย์ดรแพรนะครับรองศาสตราจารย์ดรเกรียงไกรแล้วก็อาจารย์ดรปวีณะเนี่ยทั้ง3ท่านก็จะเวียนกันสอนเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกเซกจะได้เจออาจารย์ครบทุกท่านเลยนะครับทั้ง3เซกเลยนะครับแล้วก็วิชาเนี่ยจะต้องซื้ออีบุ๊ก590 บาทในเว็บเขาเรียกว่า McGraw Hill Connect เพราะว่าตรงเนี้ยเราต้องใช้ในการอ่านเนาะแล้วก็ทำ assignment ด้วยนะครับทีนี้มาดูเนื้อหากันเนาะ midterm เนี่ย35 คะแนนนะครับเราจะเรียน chapter 1เรื่อง cost concept แนวคิดต้นทุนเนาะ chapter 5ก็คือ cost volume profit ก็คือเรื่องของ CVP เป็นความสัมพันธ์ระหว่างต้นทุนปริมาณและกำไร chapter 6 variable costing and segment reporting ก็คือระบบต้นทุนผันแปรและก็การรายงานแยกตามส่วนบทที่7 activity based costing คือ ABC ต้นทุนฐานกิจกรรมบท16เนี่ยซ้ำเห็นไหมซ้ำกับตัว fund profit ก็คือ financial statement analysis ก็คือการวิเคราะห์งบการเงินนะครับอันนี้35 คะแนนเนาะ35 คะแนนช้อย50 ข้อ final 45 คะแนนช้อย60 ข้อก็จะเรียนเรื่องของ master budgeting บทที่8เนาะงบประมาณหลักบทที่9 flexible budget แล้วก็ performance analysis ก็คืองบประมาณยืดหยุ่นและการวิเคราะห์ผลการดำเนินงานไม่ใช่ผลการดำเนินงานสิวิเคราะห์สมรรถนะบท11ก็คือ responsibility accounting system ก็คือการบัญชีความรับผิดชอบบท12ก็คือ strategic performance measurement ก็คือทำไมครับการวัดสมรรถนะดูซิว่ามันเป็นไปตามกลยุทธ์หรือเปล่าในแต่ละด้านบท13ก็คือเรื่องของ differential analysis the key to decision making ก็คือการวิเคราะห์ผลต่างดูซิว่ากุญแจในการตัดสินใจของเรามีอะไรบ้างเนาะซึ่งวิชาเนี้ยอย่างที่พี่บอกแล้วนะว่าเราเรียนภาษาอังกฤษใช่ไหมครับอันนี้สอบทั้งหมดเนี่ย80 คะแนนถูกไหมอีก20มาจากอะไร20ก็มาจากนี่ครับ group project เนาะ10 คะแนนอันเนี้ยกลุ่มประมาณ 4-5 คนเนาะแล้วแต่กลุ่มให้เราเลือกนะครับเคสจากบทที่5หรือ7หรือ13เลือกสักอย่างหนึ่งนะครับเราจะเลือกมาก็ได้หรือจะทำเองเลยก็ได้นะครับอย่างเช่นของพี่เนี่ยพี่ก็ทำเองเลยเนาะ create เคสขึ้นมาเองเลยเนาะก็ได้หมดนะครับเคสคือมีตัวปัญหามีตัว background ว่า background ของบริษัทที่เราทำเนี่ยคืออะไรเนาะแล้วก็มีตัว data หรือว่า situation ว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงเนาะเราต้องใช้ tools หรือว่าเครื่องมืออะไรในการตัดสินใจนะครับแล้วก็สุดท้ายคือ online assignment เนาะอันนี้10 คะแนนอันนี้จะทำในระบบนะครับคือเป็นการบ้านนั่นแหละเป็นในระบบนะครับอันนี้10 คะแนนก็จะเลือกคะแนนที่มันทำได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งนะครับเขาจะเลือกคะแนนแต่ละบทที่ดีที่สุดมา10 ครั้งนะครับนี่10 คะแนนเนาะซึ่งบทเนี้ยไม่ใช่บทนี้รายวิชานี้เนาะถ้าถามพี่ว่าบทไหนใน10 บทสำคัญที่สุดนะครับน้องตอบได้ไหมครับบทไหนสำคัญที่สุดโอ้ตรงคงตอบไม่ยากเนาะโอ้โหดอกจันอยู่ทนโทษอันนี้5 ดอกเลยนะครับบทเนี้ยคอร์สคอนเซปต์เนี่ยคือเนื่องจากว่าโอเคพี่เข้าใจว่าน้องอาจจะยังไม่ได้เรียนบัญชีต้นทุนมาเนาะแต่ถ้าใครก็ตามที่เป็นเพื่อนเราเนาะหรือว่าคนที่เรียนบัญชีต้นทุนมาแล้วเนี่ยเลยไม่ได้เรียน MGL เนี่ยบางทีเนาะตรงเนี้ยเราฟังเข้าใจแล้วเพราะว่าตรงเนี้ยคอนเซ็ปต์คือเรื่องของแนวคิดต้นทุนเนาะเราจะดูว่าต้นทุนครับเราจำได้เนี่ยมันมีเกณฑ์การจำได้หลายเกณฑ์มากแต่สิ่งที่เราที่ผ่านมาเนี่ยที่เราเรียนมาเนี่ยแต่บัญชีขั้นต้นกลาง1กลาง2นะครับหรือว่าแม้แต่บัญชีต้นทุนก็ตามเนี่ยเนาะมันจะเป็นลักษณะข้อมูลที่มันก็ยังเป็นซัพพอร์ตบัญชีการเงินอยู่ดีเพราะว่าตัวบัญชีต้นทุนที่เราเรียนในวิชาที่แล้วอะครับมันจะเป็นบัญชีต้นทุนที่แบบว่าทำตามมาตรฐานการบัญชีเนาะซึ่งมันก็จะเป็นแค่ซัพพอร์ตบัญชีการเงินแต่ในเทอมนี้ที่เราเรียนบัญชีบริหารเนี่ยต้นทุนเราจะมองในมุมของแมเนเจอร์เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีอิสระมากกว่าถูกไหมครับเพราะว่าการบัญชีบริหารเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องทำตามมาตรฐานใดๆทั้งนั้น
เราสามารถที่ออกแบบดีไซน์ได้เองตามที่ต้องการเลยเนาะอย่างบทที่1เนี่ยคอนเซ็ปต์เนี่ยเขาจะบอกว่าเกณฑ์การจัดต้นทุนเนาะมีอะไรบ้างซึ่งตรงเนี้ยครับตอนที่เราเรียนตอนบทเนี่ยเราจะยังไม่เข้าใจดีมากขนาดนั้นแต่พอเราเรียนจนจบเทอมเนี่ยพี่เชื่อว่าถ้าเรียนอย่างเข้าใจเนาะบทเนี้ยเราเข้าใจมากขึ้นเลยว่าอ๋อบทเนี้ยโอ้โหมันสำคัญมากเลยเพราะว่าคอร์สเนี่ยเป็นตัวหลักในการควบคุมของผู้บริหารเลยนะครับแล้วบท chapter 1เนาะมันจะไปอยู่ในเครื่องมือต่างๆเนี่ยมันจะไปอยู่ใน chapter เครื่องมือเนาะมันจะเป็น chapter 5 6 7แล้วก็13พวกเนี้ยครับมันจะมาจาก chapter 1เนาะเพราะฉะนั้นเมื่อเราเรียนบทพวกนี้เนี่ยเราเข้าใจขึ้นว่าอ๋อไอ้เกณฑ์ต้นทุนแต่ละเกณฑ์ที่เรามีเนี่ยมันมีไปเพื่ออะไรใช่ไหมครับซึ่งอันเนี้ยพี่มีบทความอยู่เนาะคือที่พี่พูดแล้วเริ่มเหนื่อยแล้วคือไม่ใช่เริ่มเหนื่อยแล้วพูดเป็นชั่วโมงแล้วอันเนี้ยถ้าพี่พูดเนื้อหาทั้งหมดเนี่ยพี่ว่าคลิปนี้อีกชั่วโมงนึงก็อาจจะไม่จบเนาะเพราะว่ามันจะพูดไปเรื่อยๆเรื่อยๆได้ซึ่งตอนนี้ก็พี่เขียนบทความไว้แล้วนะครับของวิชาเนี้ยเขียนไว้อย่างละเอียดเลยก็คือเขียนไว้ว่าเขียนเนี่ยไม่ใช่การสรุปเนื้อหานะครับแต่เป็นการเขียนว่าเฮ้ยประเด็นที่เรามองว่าสำคัญในวิชาเนี้ยมีอะไรบ้างแล้วเจ้าคอร์สคอนเซ็ปต์ที่พี่บอกว่าสำคัญนักสำคัญหนาเนี่ยนะครับเขามีประโยชน์ยังไงบ้างในแต่ละเกณฑ์เพราะว่ามันเหมือนเป็นการเปิดมุมมองใหม่เลยสำหรับพี่เนาะคือคนอื่นอาจจะบอกว่าไม่ใหม่ก็ได้แต่ของพี่เนี่ยใหม่เพราะว่าพี่รู้สึกว่าก่อนหน้านี้ที่พี่เรียนมาเนี่ยพี่แทบไม่ได้คิดไอ้พวกนี้เลยเนาะแต่พอเรามาเรียนวิชาเนี่ยครับมันทำให้เราเห็นนะว่าเนี่ยจริงแล้วเนี่ยพวกเนี่ยเราสามารถที่จะได้เขาเรียกว่าวิชาเนี่ยมันทำให้เราได้หลักการนะครับในการที่จะเอ่อพี่หวังว่าเนาะหลักการในวิชาเนี้ยจะช่วยพี่ได้ในการเรียนวิชาที่สูงกว่านี้เนาะหรือว่าในการไปทำงานในอนาคตที่อาจจะดึงเอาไปใช้ประโยชน์ได้พวกนี้นะครับก็คือแนวคิดต้นทุนเนี่ยเป็นแนวคิดที่จำแนกต้นทุนตามวัตถุประสงค์ของเราเนาะบทอื่นๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยวิชาเนี่ยเนาะเกณฑ์หลักจริงของผู้บริหารเนี่ยที่มีให้คีย์ไว้เนี่ยครับก็คืออะไรครับ controlling planning decision making พวกนี้ครับคือ controlling คือต้องควบคุมต้นทุนให้ดีถูกไหมครับ planning เนี่ย planning มันจะไปอยู่ในบทที่8นะครับบท master budget เนี่ยน้องจะเรียนว่าน้องจะวางงบประมาณเนี่ยอย่างไรเนาะมันมีขั้นตอนของเขาอยู่บทสุดท้ายเนี่ย decision making เนี่ยมันแทรกซึมอยู่ในแทบทุกบทเลยนะครับรวมถึงบท13ด้วยนะบท13เนี่ย the key to decision making เนี่ยนะครับซึ่งวิชานี้เอาง่ายๆเลยครับถ้าพูดง่ายๆเนาะแบบเพราะเรื่องกฎหมายเลยบัญชีการเงินเนี่ยมันคือมาตรา150ก็คือพูดง่ายๆว่าอะไรครับการให้ตกลงแตกต่างเนี่ยแล้วมันเกี่ยวกับความสงบเนี่ยการให้เป็นโมฆะเพราะว่าการบัญชีการเงินเนี่ยเราต้องทำตามมาตรฐานถูกไหมครับต้องทำตามสแตนดาร์ดขณะที่บัญชีบริหารเนี่ยจริงอยู่ว่าเราเรียนเนี่ยเราเรียนแบบนี้ใช่ไหมครับแต่เวลาเราทำจริงอ่ะเราไม่จำเป็นต้องทำตามนี้ทั้งหมดเราสามารถที่จะออกแบบดีไซน์ได้หมดเลยตราบเท่าที่มันยังมีเหตุผลอยู่ถูกไหมครับตราบเท่าที่การออกแบบของเราเนี่ยมีเหตุผลมารองรับเนาะแล้วก็การออกแบบของเราเนี่ยมันตอบโจทย์ที่เราต้องการได้นะครับแต่วิชานี้ที่เราเรียนเราแค่เรียนเป็นคอนเซปต์นั่นเองนะครับว่าคอนเซปต์พื้นฐานเนี่ยในการคิดเนาะมันประมาณนี้ในแต่ละเรื่องนะครับซึ่งวิชานี้น่าจะเป็นวิชาบัญชีที่ไม่ได้ง่ายแต่ต้องเรียกว่ายากน้อยที่สุดแล้วถ้าส่วนตัวพี่นะครับก็คือตั้งแต่เรียนบัญชีมาเนี่ยรู้สึกว่าวิชาบัญชีบริหารเนี่ยค่อนข้างจะเบาสุดแล้วเบากว่าบัญชีต้นทุนเนาะซึ่งถ้าพี่ก็มองว่าถ้าน้องเรียนบัญชีต้นทุนมาแล้วเข้าใจดีเนี่ยวิชานี้จะค่อนข้างง่ายกว่าชัดเจนเลยถึงแม้ว่าจะเรียนภาษาอังกฤษก็ไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าอาจารย์ทั้ง3ท่านก็ใจดีทั้ง3ท่านนะครับแล้วก็ถึงแม้ไม่เข้าใจเนี่ยก็ถามได้เนาะถามภาษาไทยได้นะครับและคำศัพท์อังกฤษเนี่ยก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นก็คือพี่เชื่อว่าเรียนได้แน่นอนทุกคนนะเราทุกคนนะครับซึ่งวิชานี้เนี่ยก็เป็นวิชาที่ขออนุญาตโปรโมทนะว่าวิชานี้เป็นวิชาที่เราพราวมากก็คือมีคลิปนะครับครบทุกบทเหมือนบัญชีขั้นกลาง2เนาะมีครบทุกบทรวมถึงคลิปทุกคนก่อนสอบด้วยทั้งมิดเทอมทั้งไฟนอลคือพวกนี้ว่ามีอัดจัดเต็มทุกอย่างแล้วบางบทเนี่ยมีโจทย์ให้ด้วยเช่นบทที่8เนี่ยพี่มีโจทย์ให้ด้วยนะครับเป็นแบบ full course เลยแล้วก็รวมถึงบทความที่เพิ่งพูดเมื่อกี้นะว่ามีบทความสรุปประเด็นสำคัญในวิชานี้มาให้ด้วยคือวิชานี้มีเรียกว่ามีทุกสิ่งที่คุณต้องการนะครับมีให้เยอะจุใจมากเนาะก็จะแปะลิงก์ทั้งหมดไว้ในนี้เนาะหรือจริงน้องไปดูใน playlist ก็ได้นะใน playlist ก็จะมีอยู่เนาะ playlist ที่เป็นของวิชา managerial accounting เนาะโอเคแล้วครับนี่ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลเนาะของวิชาบังคับบัญชีจุฬาปี2เทอม2เนาะอยู่ด้วยกันมาประมาณช่วงเศษๆแล้วก็หวังว่าน้องๆทุกคนครับรวมถึงทุกท่านที่สนใจหลักสูตรบัญชีบัณฑิตจุฬานะครับก็จะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับทุกอย่างครับทุกเอกสารหรือว่าทุกคลิปทุกอะไรต่างที่กล่าวเนี่ยก็จะแปะไว้ในลิงก์คอมเมนต์เนาะที่จะปักหมุดเอาไว้นะครับทุกท่านสามารถที่จะไปเลือกรับชมดาวน์โหลดหรืออะไรได้เต็มที่เลยนะครับแล้วก็ถ้าใครมีตรงไหนสงสัยก็สามารถที่จะคอมเมนต์ถามมาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับรวมถึงติชมต่างๆนี้ได้หมดเลยนะครับเนาะหวังว่าน้องทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ
ยังไงก็ฝากติดตามคลิปของ J Boost Boy ด้วยนะครับ แล้วก็มีคลิปต่างๆมากมายของปี 2 ที่ทำมาเยอะมากเลยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวก่อนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ